นำอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้ากราบนมัสการพระครูสมุวิศวรวริศโจผู้อำนวยการสถานีคลื่นไร้4.50 เมกะเฮิรตซ์เจ้าวาดวัดสายหินเจ้ากราบนมัสการพระครูบดิกาสมัครยานสีโลรองเจ้าวาดวัดสายหินเจ้าเจริญพรนะพิสมัยกราบนมัสการพระอาจารย์อารัปญโยนันท์เจ้าสวัสดีโยมพี่สวัสดีหน่วยสว่างเมฆนะเจ้าดีครับพี่สวยครับผมสวัสดีพี่นาเจสีที่รับไปแล้วนะเจ้าแล้วเพื่อสะดุ้งตื่นผ่องค่ะไปขยาวมาเพื่อสะดุ้งตื่นเขาเล่าฝันเขาเนาะพี่พรบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเพลงม่วนขนาดเลยตอนท้ายๆอันนี้เอาเป็นคนเลือกนะเจ้าตอนนี้คุณผู้ฟังประกรรมนะเจ้ารอแต่ละท่านแต่ละคนรายงานตัวเลยเจ้าโทรเข้ามาที่หมายเลข053-226-058นะเจ้าตอนนี้นิมนต์จากสมัครกันเจ้า10 นิ้วอัญชลีวันทาอธิวาทขอนอบน้อมก้มกราบแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงพระอรหันต์พระสาวกผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมผู้ห่างไกลจากกิเลสและบรรลุธรรมทุกตนด้วยความเคารพอย่างสูง10 นิ้วขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระผู้มีคุณูปการทุกรูปมีหลวงพ่อพระครูปริยัติยานุศาสตร์หลวงพ่อพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาพรหลวงพ่อพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจหลวงพ่อเจ้าวาดวัดไฟหินหลวงพ่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุพุทธศาสนาและวัฒนธรรมที่มีเมตตาธรรมอย่างสูงถวายความเคารพอาจารย์สำเร็จเอาลักครับผมผมนมัสการครับครับผมแล้วก็นมัสการครูบาอาจารย์ทุกรูปเน้อเจ้าแล้วก็เจริญพรนะพิสมัยพระเอกขมะขายเครียดนมัสการเจ้าเจริญพรพ่ออาจารย์17 สีพ่ออาจารย์ด็อกเตอร์พ่ออาจารย์แล้วก็เจริญพรลุงหนุ่ยครับนมัสการครับผมเจ้าแล้วก็เจริญพรท่านผู้ฟังทางบ้านแม่พรแม่กรให้แฟนพันธุ์แท้ทุกโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านทั้งเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามดีก็ดีเนาะขอเจริญพรขอกราบนอบน้อมยังคุณพระศรีไตรรัตนผ่านแผ้วพระเจ้าต่างสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ่งของหมู่เฮาต่างหลายบุญญาปารมีธรรมท่านพระสมุวิสุวัตรสายหลุดไปรอกำครับผมขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม104.50ท่านเจ้าวาดวัดไฟหินพร้อมไปด้วยพระสงฆ์องค์เนรทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูบดิกาสมัครยานสีโลด้วยความเคารพครับผมครับผมแล้วก็สวัสดีโยมพี่สมัยผู้ดำเนินรายการแล้วก็สวัสดีลุงหนุ่ย
เอาสายเปิ้ล เจ้าเราสักครู่เนอะสายหลุดไปเนาะเจ้าลุ ครับ ง ผมการครับ สวัสดีลุงหนุ่ยเนอร์ ครับการครับผม แล้วก็เจริญปอนคณะสถาญาติโยมสถาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่าน มาแล้วเนอร์รายการธรรมะคลายเครียดวันนี้มาปะกันเป็นวันสิ้นเดือนนะเพิ่มกำเดียวเดือนมกราคม เดือนแห่งปี2569ก็เสี่ยงแล้วเสี่ยงวันนี้แล้ววันนี้เป็นวันที่31มกราคมพุทธศักราช2569เดือน5เหนือเดือน3ใต้ออกมานี่13ค่ำพร่ำว่าเป็นวันเสาร์วันนี้นะเปิดกำเดียวก็จะได้เดือนเปิดกำเดียวก็วันพรุ่งนี้เป็นวันโจกวันลาบเนอสดาญาติโยมวันพรุ่งนี้เดือนกุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้เป็นวันที่1เป็นวันโจกวันลาบขอคุณผู้ฟังสถาญาติโยมทุกท่านที่ฟังรายการนี้ผ่านทางคลื่น 104.50 แล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์ก็ดี YouTube ก็ดีเนาะขอให้ได้จบเหมือนกันทุกท่านเนอวันพรุ่งนี้ก็ขอเชิญลุงหนุ่ยทักทายคุณผู้ฟังดีกว่าเนาะครับผมครับครับขอกราบนอบน้อมพระเถรานุเถระทุกลูกทุกตนองค์ครับผมมีคำเล่นน้อยทุกตนองค์ครับผมขอกราบพระสการะฐานพระครูสมุทิวัฒน์วรกิโตครับผมเวลานะมากใครเขียดครับผมกราบพระสการพระครูปฏิกาจะมาครับผมเจริญพรลุงหนุ่ยกราบพระสการแก่นรักครับผมสวัสดีลุงหนุ่ยนี่คือสมัยสุริโยดอนหัวหน้าธรรมะคลายเครียดครับผมเจ้าเราจะกรรมเนาะบริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back ครับเมื่อสวัสดีวันธรรมะคลายเครียดทุกท่านทุกคนนะครับผมครับเจริญเลยครับผมครับเจ้าทำมาคลายเครียดเนอะวันนี้เนาะบริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service มาคลายเครียดบริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcomeเอาละรอตะกรรมเลยเนาะมาคลายเครียดวันนี้ช่วงมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะได้มาดำเนินรายการต่อไปเนาะจะมาขั้นเวลาก่อนเจ้าหน้ามาแล้วเจ้ามาแล้วเชิญเลยเด้อเจ้าคุณผู้ฟังอยากฟังเพลงไหนกระทบก็มาได้นะเจ้า053-226-058เจ้าอยากจะฟังเพลงอย่างโทรเข้ามาได้เลยเนอสถาญาติโยม053-226-058จะฟังเพลงอย่างวันนี้น้อมเชิญเจริญปอนเอาสายแรกจากตั้งได้มาแล้วนมัสการครับมาครับมาแล้ววันนี้ท่านใบดีกาสมัครกับเอาเพลงนี้ดีกว่าใกล้จะเลือกตั้งนะครับเนาะเอาเพลงของนั้นเพลงผู้แทนหน่อยของอาจารย์เพื่อนพรมแดนครับเนาะครับนมัสการครับเพื่อนพรมแดน
แฟนพันธุ์แท้เนาะ อันนั้น กับไว้สาพระครูบาทิตาอาจารย์สมัครยันสีโลกับผม เจริญพรโยมเอก กับไว้สาพระอาจารย์สมณีรัตน์ปัญโยนันท์กับผม สวัสดีเอกเด้อ ดีน้องวิสุไหมจุดอีโยดอนหนูนัทมาใกล้เกียรติกับผม จ้าสวัสดีเจ้า ตัวนี้หนุ่ยสว่างเมฆครับผม ครับเลยครับผม วันนี้ขอฟังเพลงสังทองสีใสครับผม สังทองสีใสหรอ ชื่อเพลงว่าบอกบุญไม่รับนะครับผม โอ้บอกปูนบอกห้ามทำล่ะ ครับผมเห็นจะหวานโจ๊ะๆหนะครับผม บอกบุญมันได้กวนฟองขาวค่ะ มอบทุกอย่างทุกสายครับผม ครับผมขอบคุณครับเลยครับ ลุงเลยจะได้นอนหรอก ดอกบุญมาครับเนาะ ที่ใดบอกปูนบอกห้าม ห้ามอ่ะ อืม เจ้า จ้า โอ้มาแล้วพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงว่าไม่เลี้ยงมาแล้ว พอเสียงไง ให้เราไม่เลี้ยงกะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ใหม่ว่าเก่านี่ โทรศัพท์นี่ มาใหม่แล้วอันเครื่องเก่านะกะ ครับ โอ้ยไหนยุ่งใจกันไหม ไว้ก่อนอันใหม่น่ะ ให้พลาดเลิศตา อันเดียวมันจะหันเลยอยู่กับตอนเปิดเบรเพลงสักเพลงอ่ะกะ ไม่พลาดนี่กะ เอาเปิดได้ไม่เถอะ เงินไม่รับอ่ะมาเอาจะอันนี้จะเอาข้างกำแพง สำคัญ เป็ดสังทอง สังทองสีใสน่ะเจ้า แม่หน่อไม้เนาะหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้มันใหญ่ท่านสมัคร แม่ แม่ชื่อสองสี สมศรี สองสีค่ะสองสีส่องแสงสว่างไงส่องสีตะบงเจ้า สงศรีเจ้า เจ้า จ่ายรูดบ่อยเนาะโทรมาเนอะเจ้า053226058นะครับ ท่านใดอยากฟังอันไหนก็โทรมาได้เนาะ ครับ เจ้า ยาย หลุดที่พรเนอะที่พรเอราวัณขอปรับเป็นมวลการเมืองได้ก่อค่ะ เป็นกำเมือง ถ้าเปิดมาได้ก็ขอเพลงมาลายดอกรักก็ได้ของการเมืองสิงห์ มาลายดอกรักเนาะ เพลงมาลัยดอกรัก มาลัยดอกรัก ขอเพลงการเมืองได้ก่อค่ะ ลายดอกรักดีกว่าเนาะ มาลัยดอกรักเนาะ เจ้า มาลายดอกรักใจเมืองสิงห์ มาลายดอกรัก เนาะ หัวมาลาย ดูก่อนเพลงจำสิ่งก็จะมีเดี๋ยวก่อนขอสองทองกับ สังทองที่ต้องรักมูลรักข้างกระแพงอย่า รักข้ามกำแพง รักข้างกระแพง ที่ต้องป่าบงเนอะวันนั้นที่หนูเจสีเพิ่นว่าสลับกันพี่สาวอารีเพิ่นอยู่ต้นเป่าเนอะ ครับ เจ้าป่าบงนะ
ตังทองมา2 สายนอตะกี้ไอเอก ครับ บอกบุญบ่ฮับ ขอบคุณครับก็ลองมาแล้วเลยแอมมึงสิงตัวแม่แอมแล้วดอก ใช้มือยิงตัวมาลายดอกรัก อะไรดอกหลัก มีเทมเก่าคุณผู้ฟังที่อยากเพลงเจ้า สกอนมาตุฮอนมาฮอนปลาเจ้ามา เจ้ากล่าวภาษาพระอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเจ้ากล่าวภาษาพระครูใบติกาสมัครยาณศิโรเจ้า เจริญพร เจ้ากล่าวภาษาพระอาจารย์เนรราชเจ้า สวัสดีแม่พร เจ้าสวัสดีพี่สมัยเจ้า สวัสดีเจ้า น้องพรเจ้า สวัสดีลุงนุ้ยเจ้า ผมดีครับผม เจ้าสวัสดีธรรมะใครเครียดทุกท่านเจ้าอันนี้พี่พรจะเอาเพลงจุ๊ไอซิกมาเจ้า จ้า โอ้ จุ๊บพี่น้อยมาเป็นแหนนจุ๊บพี่น้อยมาเป็นแหนน เยอะให้สิกมาเหมาะ จุ๊บให้สิมันเนี่ยโดนคาลมสีแกหรอเนาะแม่กรไปไหนแม่กร มาก่อนมา แม่กรไปไหนแหวันนี้ เจ้า ฮัลโหลครับขอฟังเพลงนี้หน่อยครับ เจ้า ฮัลโหลไก่เลิกสั่งมาแล้วพวกผมจะเลิกพักไหนนะครับ ขอเลิกพักบังกะโลของเพื่อนผมแดนนะครับ เพลงหยัง พักบังกะโลครับของเพื่อนผมแดนนะครับ อันนี้อ้ายหยัง บัดนี้ครับ อ้ายบ้านที่ ครับ อ๋อบ้านที่ พักบังกะโลนะครับของเพื่อนผมแดนนะครับ เพื่อนพรมแดนเนาะ ครับ เจ้า พับ ครับมาแล้วบ้านที่ 999นะคะ บอกไปพักทางใดล่ะบอกเอาพักไหนก็ไปพักบังกะโลดีกว่า ก็999น่ะ ครับ ขอบคุณนางเนอ ขอบ คุณจังหวัดกาญจนบุรีครับฟังตลอดเดี๋ยวในโทรมาครับ โอ้ยกะม่วนดีอ่ะ ไอ้ตรงแม่เนาะ ครับ มึง มัน แน่ ดู นอน ดีอายเพื่อนนะอูคำเมืองกับพระจางอะครับ วายอ่ะม่วนดี อย่างเงี้ย มันไม่คุ้นหรือบางทีนี่ไม่คุ้นหรือมดหรอครับ อนุรักษ์รักษาไว้ เนี่ยดี นั่นไปไหนโอ้โหอย่างเนี่ยมันคำเบิ่มมาคนเบิ่งของหูว่าคุณมันก็บ่หูเนาะ ครับแม่น เป็นเหมือนกันเจ้าเฮาแต่เฮาก็บอกโอ้บอก ขอบคุณนางเนยรอฟังนะครับ ครับผม ครับ ขอบ สวัส คุณ ดี เด้อ ครับ เด้อ ครับ รักษาไว้ครับทำเนี่ยดีม่วน แต่เฮาจำเสียงวันใดน่ะ มาแล้วบ้านที่พักบังไอ้หรอ ปูน ปูนบ้านที่มาแล้ว บันทิมาเลี้ยว มีเข็มก็คุณผู้ฟัง เนี่ย ก็จะแยกจบเด้อ0532260058ครับ แหวนเด้อ เปียรีมาเพลงหยังพี่เรือเพลงหยังบอกได้โคลาอีอ่ะ บอกหมู่เฮาตั้งหลาย ชุมนุมตั้งเพเนอะเดี๋ยวดูเนอะวันที่8นี่นะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง อย่าลืมเจ้าแล้วก็มาพูดกันด้วยเนาะเอามาพูดกันเนาะ ครับ มาพูดกัน ไปเรียกตั้งไปลืมบัตรประชาชนมาด้วยเนอะ ไอ้ยัยผมเพื่อเข้าคูหาแหละ ครับ
เจ้า บัวตุมบัวบาน ฮะ บัวตูมบัวบาน ตุมบัวบาน นี่ไหมครับ แม่รีกัน เห็นว่ะ ไม่แสงค่ะ ไม่แสงไม่โจค่ะ อ๋อไม่แสงไม่โจ้ โอ้ บัวตุมบัวบานเนาะ อ้าวบัวตุม ครับขอบคุณครับ บัว แม่ ตูม แสงแม่โจ้บัวตุมบัวบานครับ หลวงพ่อพรพิรมบัวตูมบัวบาน วันนี้เพลงก็90นั่นเหรอนี่เนาะ คนอายุ70ขึ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยรูเนี่ยเพลงเนี่ยก็ต้อง ว่าเป็นยังก็ได้จะแถมลมว่าวห้วยหนอง ครับ ลมว่าวของ กลางวันไฟลูกเพชร เนาะ ครับ กลางวัน เจ้าเริ่มเจ้า ครับ เริ่มเปิดได้เล แล้ว ย เพลงแรก แรก บอกบนไม่รับ ของแฟนพันธุ์แท้ก่อนแก เป็นวันเทเนาะ เป็นพันธุ์แท้เนี่ย ผมนายรวยนามสกุลยากจนผมเป็นประชาชนอยู่ตำบลช้างไข่ผมสมัครเลือกตั้งผู้แทนเอาไว้พี่น้องทั้งหลายมาฟังผมชี้แจงสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาทั้งหลายผมนายรวยนามสกุลยากจนนะครับผมได้สมัครผู้แทนเอาไว้ผมได้เบอร์500พอดีนะครับเบอร์500นะครับไม่ใช่โจร500หรือแจกแบงค์500นะครับเอาไม่แจก500ก็แจกคนละพันก็ได้ดินะแจกไปได้ยังไงล่ะครับคนละพันถ้าแจกไปเป็นพันเป็นหมื่นคนก็เจ๊งแล้วผมขอเสนอตัวมารับใช้ท่านเป็นหูเป็นตาเป็นบ่าเป็นไหล่เป็นมือเป็นไม้เป็นเสียงแทนท่านเมื่อผมได้เป็นผู้แทนแล้วผมจะทำหน้าที่เพื่อปากท้องของพี่น้องและพ่อแม่ของผมรับรองว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องของผมจะต้องอยู่ดีกินดีกันทุกคนเอาถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าอยู่ดีกินดีเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องของท่านส่วนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องของคนอื่นช่างหัวมาหรือไงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับผมหมายถึงพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนเลือกผมเข้าไปนะครับปะโถอย่าเข้าใจผิดส่วนพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่ยากไร้เราจะช่วยพัฒนาการทำไร่ทำนาให้ทันสมัยไม่ต้องลำบากลำบนยากจนกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องต้องช่วยเลือกผมในรวยเนี่ยให้เป็นผู้แทนให้ได้นะครับเงินไม่มากาไม่เป็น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 โอ้พี่น้องแล้วก็เป็นซะอย่างนี้แหละอย่าบังคับให้ผมต้องทำเดี๋ยวนี้เลยนะรอใกล้ๆวันเลือกตั้งซะก่อนเถอะเอางั้นพวกเราต้องเลือกในรวย500ผมก็เลือกในรวย500คอยก็เลือกในรวย500ชาญก็เลือกในรวย500ลุงก็เลือกในรวย500เพราะอะไรลุงถึงเลือกในรวยเพราะในรวยใจอันดับแรกคือผมจะช่วยชาวนาโดยต่อท่อน้ำประปาเข้าถึงที่นาทุกแปลงต่อไปนี้ไม่ต้องง้อเทวดาฝนจะมาไม่ต้องกลัวหน้าแล้งขอวิงวอนเจ้าของที่นาทุกแปลงโปรดอย่าเปิดน้ำแรงประเดี๋ยวน้ำจะท่วมนาสำหรับพี่น้องชาวนาทางภาคอีสานผมจะต่อท่อน้ำประปาผันมาจากแม่น้ำโขงพี่น้องชาวนาทางภาคเหนือผมจะต่อท่อโดยตรงลงมาจากลุ่มแม่น้ำสารวินพี่น้องชาวภาคกลางจะต่อน้ำให้ไหลรินมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาภาคตะวันออกและภาคใต้ไล่ขึ้นมาจะต่อน้ำให้ไหลบ่ามาจากทะเลทีนี้เมื่อไม่มีน้ำทำนาเราก็เปิดน้ำไม่มีน้ำไถนาไม่มีน้ำดำนาเราก็เปิดน้ำพอน้ำจะท่วมนาเราก็ปิดน้ำนี่ใน500ละลายรวย500รวย500รวย500ได้ยินว่าภาคใต้และภาคตะวันออกจะต่อน้ำทะเลเข้ามาแล้วต้นข้าวต้นกล้ามันจะไม่ตายหมดหรือไงใช่ต้องตายแน่นอนขันตายแน่นอนไม่รู้ที่ต่อเข้ามาทำตายโอ้ไรต่อน้ำทะเลเข้ามาเพื่อล่อปลาฉลามน้อยใหญ่ให้เวียนว่ายเข้ามาในนาเอาไอ้หลามเข้ามาไล่กัดหัวพวกเรานะสิช่างไม่รู้อะไรซะเลยไอ้หลามน่ะมันเก่งแต่ในทะเลพอมันขึ้นมาอยู่ในนาข้าวมันก็คือเต่าธรรมดาเขี้ยวเล็บสูญหายความว่องไวก็สูญสิ้นทีนี้เราก็จะตัดเอาครีบเอาหางเอาหูของมันมาต้มกินหรือส่งขายภัตตาคารทีนี้แหละจะร่ำรวยไม่รู้จบจนลืมเรื่องการทำนาไปเลยเฮ้
นายรวยนี่ยอดคนจริงๆพวกเราต้องเลือกนายรวย500ผมก็เลือกนายรวย500คอยก็เรียกนายรวย500ชาญก็เลือกนายรวย500ลุงก็จะเลือกนายรวยให้ได้เพราะอะไรเพราะเขาจะให้500ผมได้และผมจะเปิดบริการโดยจัดตั้งธนาคารฝากเงินไว้ใช้ชาติหน้าเขาว่าใช้แต่เงินผมจึงชวนจึงเชิญให้ท่านมาเป็นลูกค้าหากท่านตายหรือท่านมรณาโปรดจดหมายส่งมาพร้อมกับแจ้งที่อยู่คนที่ตายไปแล้วทุกคนล้วนยากจนเข็ญใจด้วยกันทั้งนั้นไม่มีอะไรติดตัวไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพชรนินจินดาไร่นาบ้านเรือนตึกรามกลาดเกลื่อนรถเก๋งเงินทองข้าวของหม้อหายและเครื่องใช้สารพันเพราะฉะนั้นผมจึงมีความคิดว่าต้องจัดตั้งธนาคารสำหรับคนตายขึ้นและใช้ชื่อว่าอนาคตมรณะธนาคารซึ่งแปลว่าธนาคารเพื่ออนาคตสำหรับคนที่ตายแล้วคนตายแล้วก็มีอนาคตเหมือนกันหรือมีทั้งนั้นแหละทั้งคนตายคนเป็นแล้วจะให้ทำยังไงต่อไปก็ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่หาเงินได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ฝากกันเข้าไว้พอท่านตายลงไปเมื่อไหร่ท่านก็สบายเพราะมีเงินใช้ทันทีสมมติฝากไว้แล้วแก่ตายเบิกได้ให้ดอก50ฝากไว้แล้วป่วยตายเบิกได้ให้ดอก60ฝากไว้เลยตายโหงจะโคตรลูกตายโหงเบิกได้ให้ดอก80ฝากไปแล้วค่าตัวตายล่ะค่าตัวตายเบิกได้ให้ดอก100ต่อปีนะต่อวันใช่บ้าดอกมันยั่วใจหน้าตายเหมือนกันหิแล้วถ้าเป็นอัมพาตรถชนขาขาดผ่าตัดสมองต้องเปลี่ยนไตถูกไฟไหม้นอนใกล้ตายพังงาบละเบิกได้ไหมเบิกไม่ได้ทำไมเบิกไม่ได้เพราะมันผิดระเบียบของธนาคารซึ่งก็บอกแล้วว่าธนาคารเพื่ออนาคตสำหรับคนที่ตายแล้วต้องขาดใจตายจนแน่แน่วแล้วจึงจะแจวเข้ามาเบิกได้ถ้าเดินมาไม่ไหวก็กด ATM เมื่อไหร่เงินก็จะไหลมาถึงทันทีดีงั้นพวกเราต้องเลือกนายรวย500ผมก็เลือกนายรวย500คอยก็เลือกนายรวย500ชาญก็เลือกนายรวย500ลุงก็เลือกนายรวยเพราะอะไรเพราะหวังจะได้500ผมได้และผมจะพัฒนาการโดยปรับปรุงอาคารหรือว่าบ้านเรือนที่อยู่เบื่อผู้ร้ายที่มันคอยปล้นกินเราต้องอยู่ใต้ดินออกหากินแบบหนูพูดง่ายๆคือเราจะเป็นคนรู้ไม่ว่าไอ้หรืออยู่ก็เป็นคนรู้เหมือนกันสมัยนี้ป่าถูกทำลายไม้หายากที่ดินยิ่งหนักเพราะราคาแพงอิฐหินดินทรายปูนไทยปูนฝรั่งจะปลูกบ้านแต่ละหลังแพงหูดับตับไหมแต่พี่น้องไม่ต้องกังวลใจผมนายรวยมีวิธีแก้ได้เราจะแก้ไขเพราะมีวิธีทำแบบไหนใครอยากรู้ก็เมื่อมันแพงสุดกูก็ขุดรูอยู่ซะเลยขุดรูอยู่ใช่แล้วที่ขุดรูใหญ่หรือว่าขุดรูเล็กลงก็ตามใจชอบใหญ่ก็ขุดใหญ่ชอบเล็กก็ขุดเล็กถ้าชอบทั้งสองสเปคก็เอาทั้งรูเล็กรูใหญ่เวลาไปทำงานก็ออกจากรูพอกลับจากงานก็คลานเข้ารูส่งลูกไปโรงเรียนก็เวียนออกจากรูส่งลูกเสร็จสับก็กลับเข้ารูจะไปบางกอกก็ออกจากรูพอกลับบ้านนาก็ถลาลงรูจะไปเมืองนอกก็ออกจากรูกลับมาเมืองไทยก็ไหลลงรูอ้าวถ้างั้นมีธุระบ่อยๆก็ต้องเดี๋ยวเข้ารูเดี๋ยวออกรูเดี๋ยวเข้ารูเดี๋ยวออกรูเฮ้ยอย่าออกอย่าเข้าบ่อยนักสิเดี๋ยวรูพังหมดไอ้ยะนายรวยนี่ยอดเยี่ยมจับจิตความคิดเลิศล้นงั้นพวกเราทุกคนต้องเลือกนายรวยให้ได้นะครับตกลงเราจะเลือกนายรวย500ผมก็เลือกนายรวย500คอยก็เลือกนายรวย500ชาญก็เลือกนายรวย500แต่ลุงไม่เลือกถ้าไม่ได้500โอ้ยก็บอกแล้วไงลุงการแจกเงินน่ะมันผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายแต่มันถูกใจค่ะเพราะฉะนั้นอย่าช้าจ่ายมาสัก500ไม่ได้ไม่เลิกหรือไงไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่เลิกไม่ได้ไม่เลือกตั้งหักอ้าวจ่ายก็จ่ายคนเดียวนะอ้าวในรวยอะไรก็ฝนตกไม่ทั่วฟ้าถึงเวลาก็จะหาไม่เจอนะไอ้เบอร์500นะโอ้ยจะเป็นลม
กันกอดกันมันดีแล้วยายมาลีไม่ยอมให้พี่จึงฟังหรือกลัวแก้มจะด่างดำพี่น่ะจูบประจำไม่เห็นช้ำฟังหน่อยแก้มนวลยั่วยวนยิ่งครั้งเดียวจูบเธอพี่ยังต้องเมื่อใจลอยขอทานมาแม่สาวน้อยให้พี่จูบซ้ำรอยจะชื่นใจชื่นใจแม่คุณหน้าบอกคุณไม่รับเอ็นดูเถิดครับจะรอรับน้ำใจแม่สาวจีนสาวแขกสาวไทยสาวเหนือสาวใต้ไกลไกลเมตตาน้ำใจให้ผมจูบเอาบุญกันกอดกันมันแท้หัวใจคนแก่หรือยังย่ำแย่เปลี่ยนมุนขออภัยที่พี่จูบทำทุนพี่น่ะจูบบอกบุญฉันไม่แม่คุณนางคุณหน้าบอกคุณไม่รับเอ็นดูเถิดครับจะรอรับน้ำใจแม่สาวจีนสาวแขกสาวไทยสาวเหนือสาวใต้ไกลไกลเมตตาน้ำใจให้ผมจูบเอาบุญจูบกันกอดกันมันแท้หัวใจคนแก่หรือยังย่ำแย่เปลี่ยนมุนขออภัยที่พี่จูบทำมาทุนพี่น่ะจูบบอกบุญทำไมแม่คุณนางบอกบุญไม่รับหน้าคุณบอกบุญไม่รับ นำพาหรือวาสนาโน้มนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้เพียงสบตายังนึกภาวะฝันไปเธองามยิ่งกว่านางใดทำไมถึงได้มาเจอสวยจริงคนดีน้องยังอุตส่าห์ปราณีให้พี่ได้พบกับเธอแค่เพียงเห็นกันทุกวันนอนเธออยากออกจริงไปหาเธอถึงบ้าน
ที่แม่เนื้อเมตตาชี้สงสารดังว่าปรารถนายึดมันไม่ลืมความดีที่น้องปราณีแบ่งปันถึงจะอยู่ไกลกันขวางกันด้วยเขตกำแพงสองเราพร้อมใจสัญญากันว่าไม่คลายจะไม่ให้รักแสลงไม่มีอะไรมากั้นได้คอยแกล้งรักข้ามกำแพงเพราะว่าแรงใจเรา จงรอคอยอย่าคิดเศร้าส้อยคนดีน้องจงรอคอยพี่ไม่มาหลายพี่รอกเจ้าไม่ลืมบุญคุณที่น้องการแบ่งเบาปลอบใจให้พี่คลายเหงาคอยเฝ้าเยี่ยมเรื่อยมาคิดถึงจริงๆคิดถึงแต่แม่ยอดหญิงจริงๆนะที่รักจาทุกคืนทุกวันใจที่นั้นครวญหาโอ้ที่รักจาคณิตทาคน
ผม จับ
เจอบุญสูงเนิน เจ้าเดี๋ยวไปเนี่ยเจ้าคุณผู้ฟังแถมให้เพลงเนี่ยลมว่าวแล้วก็เพลงของเจนเนาะแต่ยังมีแถมมันเลยเวลามาแล้วเจ้าเลยเวลา4 ทุ่มป่ายมาละก็เลยย่างก่อนเพลงเลยพูดให้ฟังนะเจ้าเนาะนั่งรอไปก่อน วันนี้คนขอเพลงนักหรอต้องรอไปก่อนสำหรับคุณผู้ฟังที่จะไปเลือกตั้งเขาย้ำคำหนึ่งนะเจ้าเอาพัดประจำตัวไปตัวหน่วยเลือกตั้งของท่านอยู่ตั้งใดนะเจ้าเราไปดูเฮียก่อนดูแล้วค่อยจ๋าเนาะวัดสีเขียวเป็นเขตนะเจ้าวัดสีชมพูอันนั้นเป็นพรรคที่ท่านเลือกนะเจ้าแล้วก็ก้อยไปกาบัตรสีเหลืองนะเจ้าเข้าคูหากาบัตรสีเหลืองเลือกประชามติเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบนะเจ้าหรือว่าบอกออกความคิดเห็นมันมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะเจ้าอย่าลืมถ้ามาไปใช้สิทธิ์เท่ากับหมดสิทธิ์นะเจ้าหลายอย่างบอกเลือกพรรคที่ท่านชอบเลือกคนที่ท่านชอบนะเจ้าที่ว่าจะมาฮับใจเฮาภายหน้าอย่าคิดว่าคนนี้เปิ้นมาดีกับเฮาตอนนี้ที่เลือกเตือนนะเจ้าเขาต้องเลือกอนาคตของเขาก่อนเลือกอนาคตของเขานะเจ้าภายตั้งหน้าเปิ้นจะเฮืออะไรอย่างเขาได้เนาะอันนี้เขาต้องคิดให้ดีคือจะเป็นว่าอันนี้แบบที่สอนต้องคิดให้เป็นนะเจ้าต่อไปผู้เน้นด้วยการรายการก็หรือว่าใดเอาวันปลูกจัดอยู่ให้เน้นเล่านิทานก่อนเนาะครับมาละช่วงของนิทานเนาะศรัทธาญาติโยมวันนี้มันจะเดินเนอะก็บ่เป็นยังเนอะเด็กหน่อยจังมัน เอาก็ถือว่ามนนะเขาก็ได้มานั่งนั่งแจกัน7 วันไหนมา2 วันศรัทธาญาติโยมเนาะก็ไปลืมงานวัดอัตมาภาพ31 มีนาแล้วก็1 เมษายนงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุเนาะก่อนเชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมมาเหี่ยวกันได้มีซองให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าจะมีในอย่างกลางคืนนี่รู้สึกว่าจะมีมวยก็จะได้ก็เชิญคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมกินร่วมทานกันเนาะ ต่อไปเป็นการเล่านิทานเพื่อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเล่านิทานนี้มีตำนานของคำว่าเป็นเรื่องของงัวกับควายเนาะเป็นเรื่องของงัวกับควายตำนานที่เปิ้นว่ากันโคทึกควายทุยตำนานเรื่องโคทึกกับควายทุยเนี่ยมีเรื่องเล่ากันไว้ในเป็นนิทานเล่าสืบกันเปิ้นเฮาว่านิทานปลำปลาที่ปู่ย่าตาทวดเล่าสืบกันมาว่าเรื่องโคทึกกับควายทุยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างใด
วันนี้ก็จะได้มาเล่าให้สถาญาติโยมได้ฟังกันเรื่องโคทึกกับควายทุยเนี่ยมีเรื่องเล่ามีอยู่ว่าสมัยที่โลกของเฮาเนี่ยตัดตั้งหลายรวมถึงต้นไม้ตั้งหลายภาษาของมนุษย์ก็คือภาษาของมนุษย์เฮาได้บอกว่าจะเป็นต้นไม้ก็ดีบอกว่าจะเป็นสัตว์ก็ดีในสมัยนั้นเนี่ยแต่จะเป็นสมัยไหนนั่นน่ะเฮาก็อาจจะสังขยาได้เนาะก็ในสมัยนั้นคนอยากจะไปเมืองฟ้าก็ไปได้เหล่าเทวดาอยากจะมาเมืองดินอยากจะมาเมืองคนก็มาได้แค่คิดว่าอยากจะไปเมืองฟ้าก็จะมีราชรถหรือว่าจะมีวอทองมาขับเอาไปให้เกิดสมัยนั้นสักกรรมแต่เขาจะไปเอี่ยววันค่ำนะเขาจะไปเอี่ยวเมืองฟ้านะเนาะ ถ้าจะม่วนแล้วขอซัดตั้งหลายก็ได้ซัดตั้งหลายก็ได้เหมือนคนเฮาต้นไม้ก็ได้เหมือนคนเฮาในสมัยนั้น แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นกับโลกนั่นก็คือเกิดโลกมืดขึ้นมาเกิดโลกมืดขึ้นมาบ่ได้หันเดือนบ่ได้หันตะวันอย่างนั้นมันมืดไปจากอันใดเป็นเมื่อวานเมื่อคืนหมูก็ทำให้คนทั้งหลายก็เดือดร้อนกันพอบ่ได้ไปเสาะว่าหากินอย่างจะไปทางใดก็มันมืดเพราะมันบ่มีกลางวันตะวันบ่มีแค่กลางคืนมันจะม่วนคนที่นอนนะกันเนาะ คนที่นอนนี่บ่มันเลยคล้ายแปะเนาะส่วนว่าคนที่เสาะว่าหากินก็เดือดร้อนแหละบ่ได้ไปเสาะว่าหากินบ่ได้ไปประกอบสมาอาชีวะอันใดเพราะว่ามันมืดโลกมันเกิดมืดขึ้นมาในเมื่อโลกมันมืดขึ้นมาแล้วจะเนี่ยอย่างไรที่จะให้โลกเนี่ยมันมีตะวันโผล่ขึ้นมาในครั้งนั้นพระอินทร์ก็ตีกลองประชุมพระอินทร์ก็ตีกลองประชุมขึ้นมาว่าขอให้สัตว์ตั้งหลายรวมถึงต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็ไปได้นะเพราะต้นไม้ก็สามารถภาษามนุษย์ได้หรอกต้นไม้รวมจนถึงสัตว์ตั้งหลายรวมถึงคนตั้งหลายก็ปากันขึ้นไปไหว้พระอินทร์ขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ไหว้สาบาทเจ้าพญาอินทร์มีอย่างกับบาทเจ้าสมัยนั้นเนาะเพิ่นฮ้องคำว่าบาทเจ้านี้เขาแปลเป็นภาษากำเมืองนะถ้าภาษาภาคกลางกำราชาทรัพย์เพิ่นก็ว่าถวายบังคมพระเจ้าข้าถ้าไม่ยิงเฮาก็ถวายบังคมเพค่านี่นะเนาะดกมีแบบปุ้นนะอันนี้ คนตั้งหลายตัดตั้งหลายก็เข้าไปเฝ้าพระอินทร์ไหว้สาบาทเจ้าพญาอินทร์มีอย่างบาทเจ้าตั้งหลายมานี่ก็ดีกันนะเนาะมานี่ก็ดีแล้วเนาะบัดเดี๋ยวนี้โลกมนุษย์มันเกิดอย่างขึ้นนี่เนาะพระอินทร์ก็ลองถามพอข้าแต่พญาอินทร์มันมืดนะมันบ่งานกลางวันกลางคืนมันมีแค่กลางคืนมันบ่มีกลางวันมันบ่มีตะวันมันมีแค่เมื่อคืนมืดตลอด24 ชั่วโมงแล้วท่านตั้งหลายมีความคิดหันว่าจะได้เนาะก็คนตั้งหลายก็บ่ได้ไปทำมาหากินสัตว์ตั้งหลายก็บ่ได้ไปเสาะว่าหากินเดือดร้อนกัน
รับกันจนเพราะว่ารับกันจนเพราะว่าโอ้ยพอบอกหูว่าจะรับเนี่ยได้ละจะออกไปไหนก็มาได้มันมืดสมัยนั้นไฟฟ้าถ้าจะบ่มีเด้อเนาะ ก็ขอพระอินทร์ช่วยกำเนิดนี่ล่ะพระอินทร์ก็คาดพระอินทร์ก็มาอู้กับว่าอย่างอี้ถ้าหากว่าไผ่ที่สามารถส่งเสียงฮ้องแล้วตะวันโผล่ขึ้นมาผู้นั้นจะได้รางวัลอย่างงามนี่ล่ะพระอินทร์เพิ่นตั้งนะถ้าว่าผู้ใดส่งเสียงฮ้องแล้วตะวันมันออกผู้นั้นจะได้รางวัลมนุษย์เฮาคนเฮาก็ได้กะนี่ล่ะแต่งฮ้องเพลงล่ะมนุษย์เฮาแต่งฮ้องเพลงตะวันก็บ่ออกเอิ้นจนสูญเสียงเพลงแก่ประจ้างเนี่ยได้เนาะเอิ้นจนสูญเสียงตะวันก็บ่มีปอทีนี้ก็เอาสัตว์ทั้งหลายแหละเอาสัตว์ทั้งหลายใครจะไปค้นเริ่มก่อนจ้างสมัยก่อนเปิ้นฮ้องกุญชรสมัยก่อนเปิ้นฮ้องกุญชรนี่ล่ะข้าขอฮ้องก่อนเนาะเพราะว่าค่าเสียงดังหรือเปิ้นตะวันออกแน่ๆจ้างก็ส่งเสียงฮ้องสูดแหงปรากฏว่าตะวันก็บ่โผล่ทีนี้ควายนี่แหละมันก็บอกว่าไอ้กุญชรไอ้จ้างที่สุดปัญญาก็แค่นั้นแหละเปลี่ยนจากกุญชรเนี่ยเถอะไปจ้างดีกว่าเนาะควายนี่ทีนี้เสือก็ลองพ่อเสือบอกว่าเฮาเนี่ยขนาดฮ้องแผ่นดินนิ่งเงียบหมดเดี๋ยวข้าจะเอาตะวันออกมาเสือก็ฮ้องครึ่งสุดเสียงแต่ก็บ่มีตะวันโผล่ควายก็ดูถูกเสือน้ำหน้าอย่างอีนะไปอยู่กลางป่าไม้เถอะแต่ถ้ามาอยู่ในเมืองคนโอ้โหควายหันลายเนอะหยอบหวดดีแกควายก็ทำให้ควายก็กลัวแหละไปแย่เสือก็หรอกมันอยู่แต่มาเตือหรอกสิงโตก็ลองดูทีนี้ม้าก็ลองพอทีนี้ควายก็บอกว่าอุ้ยน้ำหน้าอย่างม้าน่ะมันจะได้เหรอนี่เหรอจะได้เหรอเพราะว่าม้าเนี่ยมันได้แค่ไข้หัวแล้วตะวันจะขึ้นก็เอาก็ลองดูก่อนแน่ม้าก็ลองพอไข้หัวฮีตะวันก็บอกโถเอ้ยม้าเอ้ยไปเป็นพาหนะของคนเตอะนี่หรอ ไปเป็นพาหนะของคนเตอะทีนี้มาถึงงัวนี่แต่ก่อนเปิ้นบ่ได้ฮ้องจื่องัวนี่แต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าพฤกษศพอีหลอพฤกษศพก็คือว่ามันงามงัวเนี่ยเป็นเหมือนพฤกษาน่ะเปิ้นฮ้องว่าพฤกษศพทีนี้เจ้าจะฮ้องกะแน่นอนถ้าข้าฮ้องมาตะวันออกแน่นอนเนี่ยเนาะทีนี้ควายก็บอกว่าไอ้เปื้อนเอ้ยเอาอย่างนี้ถ้าว่าฮ้องแล้วตะวันออกเจ้าไปกินแย่แล้วคือเปิ้นมัดดังเจ้าคือเปิ้นแต่งดังมัดดังเจ้าอยู่กลางแดดกลางฝนนั่นงัวก็โอ้เปื้อนเฮ้ยเนาะก็ลองพอก่อนแน่ทีนี้งัวก็ลองพองัวก็ส่งเสียง
ปรากฏว่าตะวันก็บ่ออกควายมันก็ได้โอกาสไอ้โคทึกไอ้งัวปัญญาตะเอียไปนี่ควายนะมันได้โอกาสหรอกไอ้ก็นี่เปลี่ยนจากพึกศพเป็นงัวคำว่าพึกเนี่ยเอาให้เป็นดอกไม้ดีกว่าเอาให้เป็นดอกไม้ดีกว่าที่ว่าพึกษาดีกว่าเปลี่ยนเป็นงัวดีกว่าไอ้งัวไอ้โคทึกใช้การมาได้หรอกงัวก็บอกว่าอวดเก่งนักไอ้เปื่อนเอ้ยมาเก่งนักหรอกไปกินยาเหรอไปไปกินยาเหรอแล้วเขาเปิ่นใหญ่มาเขาเปิ่นแตงดังเห็นหรอเขาเปิ่นมัดใส่ดังเอาทีนี้ก็มึงลองพ่องกะไอ้กาสอนเนี่ยควายนี่มันชื่อว่ากาสอนเนาะเปิ่นไม่ได้ของควายเด้อหรอกมึงก็ลองดูกะแม่กูจะลองก็ได้ทีนี้ควายเนี่ยมันลืมตัวว่ามันติดแอร์ก็แต่ญาติโยมเคยควายนี่นะกลัวมันจะห้องมาแต่ละกรรมเนี่ยมันติดแอ่งลูกมันก็ตั้งท่าเอาอย่างแหงตั้งท่าอย่างแหงว้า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 โอ้ยบรรลุกระเสามาได้กินแล้วเสาทีนี้ก็ปรากฏว่าตะวันก็มาโผล่ขึ้นทีนี้งัวหันหน้าก็ขาดทุยไอ้ควายทุยแง่วหมอกควายสุมาญาติโยมเนอะมึงก็ไปกินหญ้าเปลี่ยนจากชื่อกาสอนเป็นควายดีกว่าควายไอ้ควายทุยขาดทุยก็เลยได้เป็นตำนานของโคทึกแล้วก็ควายทุยเทียงกันโคทึกควายทุยโคทึกควายทุยเล่าว่าปัญญาสู่ก็เหมาะกันนะพระอินทร์ก็เลยเอาควายก็ไปกินหญ้างูก็ไปกินหญ้าแล้วควายก็ไปไถนาเพื่อคนกินงัวก็ไปไถนาแล้วควายก็เป็นพาหนะสมัยก่อนเนาะเอาเทียมล้อเนาะเทียมล้อหรือว่าเทียมเกวียนนี่นะเอาเทียมล้องัวก็ไปเทียมเกวียนควายก็เทียมเกวียนถ้ากับข้าวบะหมี่ก็เป็นลาบเพื่อคน เป็นลาบเพื่อคนกินอย่าสู่เขานั่นแหนะสถาญาติโยมเผยก็เลยเป็นตำนานโคทึกควายทุยควายหรือว่างัวเนี่ยถ้ามันใหญ่มาหน่อยของมันได้น้องบางตัวก็ประทันได้น้องมันหายเปิ้นก็ต้องมีการผูกสนตะพายคำว่าผูกสนตะพายนี่ก็คือแตงดังมัน แตงดังแล้วก็เอาเชือกมัดสายดังแล้วก็แป่งสายอ้อมต่อไปสายอ้อมที่เขาจะซ่อนหรือเขาจะจูงไปนะก็งัวควายก็เลยได้แตงดังก็เลยไปกินหญ้ากินหญ้ากินโกงเนี่ยที่เขาอ่านนั่นเนาะประเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วควายกินอาหารงัวกินอาหารแม้แต่เฟืองเขาก็ยังอัดไปก้อนเอาคือมันกินโจ่งอุ้มลุงเนาะแล้วส่วนว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ไปลองเอาไปห้องไปอย่างในที่สุดก็เหลือสัตว์ตัวสุดท้ายก็คือไก่ปูก็ส่งเสียงขันนะเมื่อไก่ปูส่งเสียงขันก็ปรากฏว่าตะวันมันโผล่ขึ้นมาตะวันมันออกขึ้นมาโอ้คนตัดตั้งหลายต้นไม้ตั้งหลายก็ป้ากันใช้โยโห่ฮ้องกันเหมือนตะวันจะปิ้นเหมือนบนฟ้าจะปิ้นโอ้โหตัดตั้งหลายก็บอกว่าบัดหน้าเลยบัดหน้ามาเสียเจิงก่อยเลยบัดหน้ามาแพ้ก่อยการก่อยได้ง่ายๆก่อยมันมีดีอย่างว่า
มันขานกับตะวันออกขึ้นมาพระอินทร์ก็เลยมอบ แก้ววิเศษเอาเฮ้อไก่แก้วนั้นก็คือเป็นหูทิพย์ของไก่ว่าเจ้าเอาเป็นรางวัลเนอะแล้วเจ้าต้องคอยฟังกองพระอินทร์เมื่อกองพระอินทร์ตีเมื่อใดนั้นคือเจ้าตบปีกขันไก่ก็เลยได้รางวัลแล้วก็ได้รองเท้าอย่างดีเวลาไปจับที่ไหนเพราะว่าจะเป็นคอนเป็นเล้าที่มันแคบมันเปียงไหนกระจ่างมันจะเอาตีนมันเกาะได้อย่างชนิดว่าแก้วห้องว่องไวนี่มันเป็นรางวัลของมันซัดมันนั่นมาได้สักคนส่วนงัวก็ควายก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นโคทึกโคทึกควายทุยหรือว่ากระบือนี่ก็งัวตั้งนะงัวเป็นผู้ตั้งไอ้กระบือเนี่ยไอ้กระบือก็คือว่ามันกระเบิ้ลโง่นะเอาเอาว่ากระบือหรือว่าควายเนี่ยเพราะว่าควายไปว่ามันก่อนลูกควายไปว่ามันก่อนไอ้งัวไอ้โคทึกเนี่ยทีนี้พอควายไปห้องแล้วบอกว่ามันบ่มีตะวันงัวก็เลยบอกว่าไอ้กระบือไอ้ควายทุยค่ะทุยสุมาญาติโยมเนอะเดี๋ยวมารยาทมันก็เลยเป็นตำนานของโคทึกควายทุยมาจนถึงปัจจุบันนี้อันนี้มันเป็นนิทานที่เป็นนิทานปรำปราที่เปิ้นเล่ามาอาตมาก็เอามาเล่าต่อมาทายญาติโยมเนาะอาจจะเอาที่ไหนมามันมีมันเป็นตำราที่มันบ่มีในหนังสือที่ไหนแต่มันเป็นการเล่าสืบกันมามันเป็นนิดเปิ้นฮ้องว่าปรำปราปรำปราก็คือว่ามันสืบกันมาจนถึงจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยอาตมาขอมาเล่านี่นะอาจจะเป็นประโยชน์ก็นักก็น้อยแล้วจะได้ท่านอาจารย์แล้วจะได้เมืองฟ้ากับเมืองคนถึงต้อง แยกจากกันมันมีอย่างยี่เหมือนกันก็คือว่าจ้างไปห้องเพลงเรื่องมันเมื่อจ้างไปห้องเพลงแล้วก็เกิดบรรดาสัตว์ทั้งหลายบ่พอใจที่จ้างห้องเสียงดังก็เลยไปฟ้องพระอินทร์ขอให้จ้างใช้ภาษาของมันจ้างก็บอกว่าอ้าวสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอู้ภาษามนุษย์ได้แล้วให้ข้าใช้ภาษาข้าคนเดียวบาได้บาได้ถ้าว่าอย่างนั้นสัตว์ทั้งหลายก็ต้องใช้ภาษาไผ่ภาษามันแล้วต้นไม้ก็เงียบกริบโดยปริยายเอาล่ะก็เกิดการจลาจลก็ขึ้นบนสวรรค์จลาจลกันบนฟ้าปัดท้วงกันเดือดพระอินทร์พระอินทร์ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาภาษาไผ่ภาษามันก็แล้วกันก้อยก็ไปแต่ภาษาหนึ่งสัตว์ในก็ไปแต่ภาษาหนึ่งต้นไม้ก็เงียบทำให้จ้างพอใจแต่สัตว์ทั้งหลายรวมถึงต้นไม้บ่พอใจก็มีการประท้วงพระอินทร์ประท้วงด่าพระอินทร์ด้วยถ้อยคำหยาบคายพระอินทร์ก็เลยบอกว่าตั้งแต่นี้ไปต้นไปสู่เขาถ้าหากว่าตายเมื่อใดจะได้หันสวรรค์แต่ถ้าหากว่ายังบ่ตายเตื้ออย่าได้หันสวรรค์ซ้ำท่านจะพูดแม่นแล้วพอโลกมนุษย์เป็นโลกที่ลุงลังวุ่นวายพอละข้าบ่อยู่กับสู่เขาละต่อไปนี้ฝ่ายตายเมื่อใดจะได้หันถ้าบ่ตายอย่าได้หันคือคนเชื่อกับว่านรกบ่มีสวรรค์บ่มีตั้งนี้ไปต้นไปพระอินทร์ก็พูดแม่นพืชเฮาก็เลยบ่หันจานฟ้า
มาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องนี้จะแต่บัดแต่บอกฮู้เด้อเพิ่นเล่ามาเอาก็เล่าไปเนาะเอาละพระทายาทโยมคืนนี้ทำงานภาพก่อนเพราะว่าถ้าเดี๋ยวตี 2ก็ต้องลุกละพระทายาทโยมลุกเตรียมสถานที่ก็เดี๋ยวตี 3ก็จะได้จัดรายการสัพเพเหระปกิณกะธรรมะคนรุ่งใกล้แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองตั้งแต่ตี 3ถึงตี 4เกิงคืนนี้ก็ขอลาก่อนวันพุธไปปากันวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์วิสุวัฒน์วรกิจโยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับเก่ากับผมลูกเนนตัวน้อยๆเนาะลูกเนนตัวน้อยๆด้วยปัญญาผิดพลาดไปประการใดลูกเนนตัวน้อยๆขอสุมาอภัยตัวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพระครูใบดีกาสมัครยานะสีโลด้วยความเคารพนะครับผมครับผมขอบคุณโยมพี่พิสมัยหัวหน้าธรรมะไขเกียรติเนาะเจ้ากราบขอบพระคุณเจ้าลุงหนุ่ยเทรนเนอร์ผมข้าราชการครับผมพรุ่งนี้ก็พระวันใหม่วันพรุ่งนี้เป็นวันโจกอย่างที่อาตมาว่านะเนาะสะพองก็ไปหมายเครื่องบินตกเครื่องบินตกก่อนที่มันจะตกนะมันมาแบบโวยเลยนะมันมาแบบโวยเลยว่าเครื่องบินนี่อย่างลงต่ำแล้วก็มาโวยผิดปกติพี่เนาะกำเดียวออกข่าวแล้วไปตกห้วยม่วงไปกลางป่าปุ่นอัดจ่องตองหลงวันนั้นนะอย่างโวยเนอะวันพุธขอให้ได้โจกได้ลาบเหมือนกัน1 กุมภาเป็นเดือนแห่งความรักแล้วก็เป็นเดือนแห่งตรุษจีนสินเกียอยู่อีสินนี่หัวใช้ล่วงหน้าเเกียอยู่อีสินนี่หัวใช้พกลกสิวล่วงหน้าขอเจริญพรถูกครับครับขอบคุณครับมันเองแต่ว่าความคับแก้วนี่ล้นแก้วครับผมความสามารถพอตัวนั้นตอนที่เห็นมันเป็นตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเครื่องบินของสหรัฐใต้เป็นเครื่องบินของเกาหลีที่เพิ่นเอามาฝึกแล้วก็เนี่ยมันจะเกิดกันเร็วเนาะมันแน่นอนเนี่ยวิ่งในน้ำยังโจรกันเนาะคุณอาจารย์เขารักครับผมอาจจะพิษอยู่บนเครื่องนี่มันก็อาจได้เหมือนกันนะครับของมูลเนาะขณะสินค้าตะวันเนี่ยขำอยู่บนชั่วโมงเนี่ยน้อยสลิงมาลุกครับปดเจ้าปวดหัวลูกเนี่ยนมัสการครับครับผมสร้างมาได้มาตรฐานนะเนาะเครื่องบินน่ะเนาะมันสร้างมาได้มาตรฐานเนาะมันใจเล็กเองอย่างก็บอกวู้ครับเนาะมันใจเล็กบดีครับเนาะครับนมัสการครับจะไปว่าเปิ้นก็ไปได้เนาะเพราะว่าทำงานมาแล้วตัวเนี่ยทำงานช่วงเขมรเนี่ยวันนี้เพิ่นทำงานแล้วตัวแล้วเพิ่นก็มาไว้กองบิน41
กำลังฝึกนักบินก็ช่วงรุ่นต่อไปเยอะค่ะอาจจะพลาดได้เนาะแม่งแสนตีนี่ตกน้ำบ่อเนาะ ยังก็ แม่งแสนตีนี่ตกน้ำบ่อเนาะ ก็รู้สึกว่าเต่าที่ฟังประสิทธิภาพมีเต่า F16 เลยนะเนี่ยเครื่องบินเนี่ยความเร็วบินสูงเลยเดี๋ยวช่วงต่อไปปัญหาธรรมะพุทธประวัติธรรมะปัญหาทั่วไปโดยเอาปัญหารอบตัวไปก็ได้วันพรุ่งนี้อาจจะได้เลิกเช้าหน่อยเนาะวันพรุ่งนี้ข้าเราจะไปวันเฮอกันวันจันทร์จะไปโรงพยาบาลพวกจะเลิกเช้าหน่อยวิชาเบญจศีลเบญจธรรมวิชาอุโบสถศีลวินัยธรรมศึกษาชั้นโทถามว่าการเข้าจำหรือการอยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดก็กรรมบทขอกรรมฐานข้อกิจวัตรงออุโบสถวิชาอุโบสถศีลวินัยธรรมศึกษาชั้นโทข้อหนึ่งถามว่าการเข้าจำหรืออยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดข้อกรรมบทขอกรรมฐานข้อกิจวัตรงออุโบสถเชิญนะครับรับมูลค่าตัวปุ้งหัวลมมูลค่า ก็มาได้เลยเจ้าครับครับผมนมัสการครับ ครับยังบ่รับเป็นกู้ธรรมะคลายเครียดจนถึงเตี้ยงคืนพวกนอยิ่งกาคุณสมัยเป็นอะไรครับถึงไปโรงพยาบาลหมอเลิศต้องเดือนธันวาล่ำไปโอ้โหเนื้อที่ไปอย่าเลยก่ะนอไปรักษาเนื้อรักษาตัวนอนี่ตอนนี้เขาต้องโทรไปนัดหมอเพราะว่ายาเขาจะหมดอ๋อครับครับครับตอบสุดท้ายคือกรรมบทครับนอกกอไก่ครับนมัสการครับกอไก่กกงกหมอหน้าทำไปแต่หนึ่งรายหนึ่งท่านกอไก่มาแล้วเนอะไอ้แม่แหมพี่ต้องเอาไปเลือกมาแจ้พวกเรารับมูลค่าลมหนาวพัดมาแม่บุญแม่ตองแม่กรแม่พรแม่สมศรีลมวัดมาส่งเสียงหน่อยสมคิดอ้ายนึกอ้ายนึกบุญทาวงอ้ายเขียวอ้ายไอ้ปงประจังภายในน้องแม่จันทรามา
เชิญครับนายสุพิษมารับมูลค่าดีที่ความเจ็บใจที่คนที่หลับนะฮัลโหลเจ้าราชการจ้ะการสมัครทวนอ่านคำถามทวนอีกทีได้จ้ะแล้วพี่กรณ์วิชาอุโบสถศีลวินัยถามว่าการเข้าจำหรือการอยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดกกรรมบทขอกรรมฐานคกิจวัตรงอุโบสถเดี๋ยวตอบมาเนอะเอาภาพขอไข่จ้ะกรรมฐานแม่กรพี่กรเนาะเจ้าก รรมฐานเนอะหน่วยเอางองูที่พรรับดูน้องใหม่ท้องเรานี่ช้าเรื่องยังกับบุหงไม่พอจำศีลแล้วกันจำศีลละเนอะหนุ่มดอยเต่าหนุ่มอุปคุตหนุ่มวันที่มาแม่โจ้มาไม่แสงแม่แสงไม่แสงแม่แสงเป็นชื่อแม่แสงน้องแม่แสงอ่ะแม่แสงอยู่ไหนก็แม่เพนปุ้นได้สเก็ตปุ้นมาแล้วแม่แสงอยู่ไหนก็ไม่โจ้เนาะแม่แสงไม่โจ้ไม่เพนต่อสเก็ตเนี่ยอย่างสังกะแปงอ่ะพี่พรตื่นนั่นนะเอาไปห้องแต่ถ้าอย่ามาเข้าใจคำถามจะสมัครอ่านคำถามเรื่องปัญหาวิชาอุโบสถศีลวินัยธรรมศึกษาสันโธถามว่าการเข้าจำหรือการอยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดกกรรมบทขอกรรมฐานคกิจวัตรงอุโบสถกอไก่เอาละขอไข่มีคนเอาละงองูมีคนเอาละเดี๋ยวคอควายคำถามว่าใดก็การเข้าจำหรืออยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดกกรรมบทขอกรรมฐานเจ้าการเข้าจำวิชาอุโบสถศีลรักษาศีลเนาะแก้กรรมหรือเข้ากรรมกรรมบทกอไก่กรรมบทขอกรรมฐานคกิจวัตรงอุโบสถการเข้าจำหรืออยู่จำมีความหมายตรงกับข้อใดขอไข่นั่นหมายขอไข่ขอไข่2พี่พรตอบมาเลยเกินได้แล้วสุดสิยุนยีจ้าพี่พรก็ขอไข่เหมือนกันนะเจ้ากรรมฐานเจ้าขอไข่เนาะครับ
ไป ตามเรื่องสายเจ้า พ่อขอใครเจ้า เอามาแล้วก็เลิก กำลังจับย้ำซ้ำตาอยู่อ่ะ คือสียูยี่ตาไว้เด้อ คอยเสียงอ่ะคอยเสียงให้มาเจออ่ะ ยังมารับตอบเข้ามาเจ้า ครับ นี่ไอ้หนุ่ยตอบแล้วเนาะ ครับหัวงอครับแต่ไม่ต้องมาห้ามอ่ะเอาคนเดียว เอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องมาห้าม เราต้องมาจักเสียจักเกี่ยวอ่ะนี่ไปคนเดียว ไปเลย เจ้าไปเล งอย งูอุโบสถ น่ากินเรียบ มันกินคนเดียวเฮ้ย ท้องานเก้าลูก แต่มันถ้าไปยืมของอาจารย์สมัคร อุโบสถเรียกสถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมทำสังฆกรรมต่างๆ คำถามข้อที่สองอุโบสถศีลเป็นศีลประเภทใด กศีลห้าขอศีลแปดคอศีล10งอศีล227อุโบสถศีล เอาศีลแปดนะ เอาเชิญเลยครับอุโบสถศีล อุโบสถศีลเป็นศีลเจ้าบ้านเหรอ ศีลห้าศีล8ศีล10เนาะศีล200ไป โอ้นั่นเป็นเจ้าเหรอน มัสการครับ ครับผม ครับตอบสุดท้ายคือศีล200ป่ายเนี่ยอย่าง200ตะไดอ่ะผมจำไว้ละ 207มาตรการครับ โอ้พระเจ้าบุญยา โบสถศีลวัดแม่ริมนี้ก็มีหรออุโบสถศีลน่ะ ครับ ก็นี่ถามมันศีลอุโบสถศีล มาแล้วเป็นวันแท้อุโบสถ จ้าพี่กอนก็เอาศีล8จ้ะ ก่อนศีล8เนาะ จ้า มาตัวเป็นวันแท้ละ200ไปอ่ะ ถ้าตู้ลุงหน่อยเอาศีลข้อไหนสอบ ผมศีลข้อ5ไปแล้วชาวบ้านธรรมดา ก็หาชาวบ้านอยู่ตั้งนองไม่ได้รับการพูดสด เจ้าบ้านอยู่ที่นี่ศีลห้า ศีลห้าศีลห้านี่แน่นอนหรอกง่าย โอ้ มาเข่งมาตึง ห้ากับปอนมันทั้งศีล8อ่ะ ศีล8เล่มได้ข้าวแรงไม่ได้กินละ นี่ก็ถามถึงอุโบสถศีลเนี่ยมันก็เป็นศีล เอา 8 ศีล8ได้เด้อ ครับศีล8เนาะ เจ้า ศีล8นั่งอุโบสถศีล8ครับไอ้มองมือศีล5เด้อทำไมเอาศีล8ล่ะ เจ้าพี่ต้อง ทำไม กับ ศีล8 เจ้า 8หมดเป็นวันแท้200ไปก็ปดตะก็ลุงบินุดังนี่เรานึงห้ามตัวเนอะ ทุกวันนี่ ครับ เจ้าที่เขา ครับ ขอใครศีล8นะเจ้า ศีล8เนาะเอาก็หมดไตเข้าได้เป่านะเนาะ
หมดแล้วค่ะครับนักปิ้งเงินรวยเก็บความกล้องได้โทรมาห้องได้โทรห้องเป็นยังนะครับการโทรแล้วมันเรื่องนี้เอาอาจารย์รักเปิดโปง อุโบสถศีลเป็นศีลประเภทศีล8ขอไข่ศีล8 3 4 3 ลาย 4 ลายวิชาอุโบสถศีลข้อ3ถามว่าการรักษาอุโบสถศีลกับศีล5ไม่แตกต่างกันในเรื่องใดก็สถานที่ขอวันเวลาขอผู้รักษางอจำนวนสิกขาบทการรักษาอุโบสถศีลกับศีล5ไม่แตกต่างกันในเรื่องใดก็สถานที่ขอวันเวลาขอผู้รักษางอจำนวนสิกขาบทเชิญเลยครับหน่วยขอไข่หน่วยขอไข่นมัสการครับครับคำตอบสุดท้ายคือสิกขาบทครับหน่อครับนมัสการครับครับเป็นวันแท้สิกขาบทเทบุตรเทวดามาก็ด้านนอกมีออกมาแล้วครับเจ้าพิพรอคอควายเจ้าผู้รักษาเจ้าคอควายเนาะครับเทวดาคอควายเทพบุตรครับผมไอ้กันก็เอาข้อคอควายจ้ะคอควายเนาะครับจ้ะปลาบงปลาบงคออย่างครับเขาควายเขาว่องคอควายเขาว่องเนาะเจ้าถามว่าคออย่างคอคนคอโคน้องเพลงกันเนาะน้ำหมายข้อไหนคือบอกอ่ะคือบอกถูก4 ข้อเสลยการรักษาอุโบสถศีลกับศีล5ไม่แตกต่างกันในเรื่องสถานที่กอไก่ผิดหมดหมดแล้วเข้าบทคำถามรอบตัวขอรู้รอบตัวเนาะสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดคือสัตว์อะไรอยู่ในทะเล
ฮะเต่าถูกต้องเต่าทะเลโอ้ยุ่งยืนเนาะตอนนี้ยุ่งยืนเนาะคำถามต่อไปนกที่มีอายุยืนที่สุดนกที่มีอายุยืนที่สุดมีปีกเนื้นกกระจอกเทศอย่างตัวมันเหมือนสีเหมือนก้นหม้อนกยางสีเหมือนก้นหม้อสีดำยางสีดำไหมอ่ะนกคู่ยางตัวมันสีดำนกเอี้ยงมันร้องคล้ายกาแฟเมื่อเจ้าน่ะนมัสการครับเจ้า กาวาวถูกต้องกาปูกาแฟค่ะคำถามต่อไปข้อดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดคือดาวอะไรอย่างไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ใช่อะไรนะดาวเคราะห์อะไรที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดไล่ไปเลยดาวลูกไก่ดาวเสาดาวอะไรไปเลยเนาะดาวอังคารยังไกลอยู่ยังดาวดวงอาทิตย์ยังจ้าดาวพุธจ้ายังดาวลูกไก่ยังดาวศุกร์ถูกต้องสายนี้ว่าได้ วางไว้ถูกต้องดาวศุกร์ดาวพระศุกร์อ่ะดาวศุกร์ว่ะดาวศุกร์เจ้าโอ้มาตามนึ่งมาเลยนะมีคำถามแฮมสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดเป็นสัตว์อะไรตัวว่าอย่างสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดเรียกว่าไม่หรอสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดมดมดกับแมลงอันเดียวกันก่อนไม่เนี่ยถูกต้องแมลงสัตว์อะไรหายากปลาช่อนต้องหายกันสัตว์อะไรหายากสัตว์อะไรหายากถามก็ถูกนะจ๊ะปลาเข้ากีบเมฆสัตว์อะไรหายากปลาอะไรหายากสัตว์อะไรหายากสัตว์ที่มันหายสัตว์ที่มันหายยังปลากะอะไรหายากเอาละค่ะนมัส
ครับครับผม สัตว์ที่มันมีในโลกเนี่ยกันเนาะหายากอะ ถูกต้อง คำตอบเนี่ยเดี๋ยวก่อนเด้อ ถูกต้อง ดีนะเกิดมาพี่ทอนเป็นห้าพี่ทอนพี่กรมาลุง ถูกต้อง ลูกกันนะ เอาหน้าไม้คุยอยู่ไกล ครับสมัยอยู่ไกลเสียงมันไกล มันก็ไกลมันก็ห่มผ้าอยู่ โอ้ตโมสังโฆเอามันนักเกือกมันมาตึงวัดรอบเนี่ย ๆอันยังสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เจ้าภาษาเจ้า จ้ามาแล้วเด้อแม่พร ฮะ ต้องมาขอเนี่ย สัตว์อะไร สัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ปลาวาน ถูกต้อง สัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ที่กอบกู้ประเทศ กอบกู้แผ่นดิน ช้างถูกต้อง เอาแม่พรสวยน่ารักเนาะ มาแล้ว นกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นกอินทรี นกกระจอก ถูกต้องนกกระจอกเทศ ฮะ นกกระจอกเทศตัวใหญ่ จ้ะ ครับ ผมเอง ตัว ชอบมองมาน้อยเลยค่ะ ตัว เนาะ เท่าช้างน้อยหรือเปล่าหรือว่าสูงกว่า ครับ นี่ หล่นยังมาเนี่ยปุ๊บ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  ตัว บางตัว ตัวใหญ่ เท่าหัวนั่นมั้ง ครับ นมัสการครับ ครับผม ยังสู้นกหัดสะเดลิงยังไม่ได้ครับเนาะนกหัดสะเดลิงอ่ะที่เพื่อนเอาเผาศพมันตุเจ้าน่ะมันใหญ่ขนาดเลยครับหน่อมาเลยครับ เนี่ยนั่นต้นเสือโลกนี่มันนกที่มีชีวิตเนี่ย นั่นมันนกแตกอ่ะ สัตว์ที่มีเสียงดังที่สุด สัตว์ที่ร้องเสียงดังที่สุดอยู่ในน้ำน่ะ สร้างอย่างเสียงดังที่สุด เจ้า อยู่ในน้ำพี่ เจ้าอยู่ในน้ำอ่ะ ปลาวาน ปลาวาฬสีน้ำเงินว่ะถูกต้อง ครับ ฮะ ปลาวานสีน้ำเงิน คนละสีกันกับปลาวาฬธรรมดากะ ครับ คนละตัวกันกะ มันจะมีปลาสีชมพูก็มีนะ ปลาวาฬน่ะ เนี่ย อ๋อในตัวนี้ว่าปลาวาฬสีน้ำเงินว่ะ ต้องอนุรักษ์เอาไว้ ปลาอะไรเอ่ยทนร้อนที่สุด ปลาบวง ปลา ปลา อะไร ท่อง เอ่ย โขง ปลาบวงแดดเดียว ปลาท่องโขง ถูก ก็ ต้อง ร้อนที่สุด อ่า กินก็อร่อย ถูกต้อง โอ้ถ้าพี่กรณ์มาคนแล้วเขาจะถล่มไม่หน่อยได้ เอาไม่พรหลับต่อแล้วก็
โอ้ ดักปิ้ง พี่พรน่ะ ก็ เปิ อยู่ ด ที่นั่น ลำโพงได้แล้วก็ รุดแล้วค่ะ ที่นี่แล้วนะ รุดแล้วค่ะ ได้ยินกะ ครับ อ๋อนี่ละ พี่กู้กับได้ยินชักเตือว่ะ จ้านมัสการอ่ะ จะมากับมันได้ยินว่ะ มันได้ยินครับ ได้ยินตัวแรกตัวเดียวน้องพร จ้า จ้ะ อืม แล้วก็เงียบไปเลย ครับ อันสมัครว่าอันน้องพรนั้นหลับต่อไปแล้วจ้ะก็เล่าขวัญอยู่ กะลูนะโทรมาเดี๋ยววินเข้าข้างฝาอะไรอ่ะ โอ้ยเป็นตุ้มผ้ากับไม่ใช่เป็นห่มผ้ากันหมดเลย ที่สมัยมีแล้วล่ะตุ้มกับลุมล่ะลุง พูดไม่ยินพอบายบายแล้วเหนินพูดนี่นะนี่ กระลุงผ้ากระลุงผ้าก็เหมือนอยู่ในโอ่งอะค่ะ มันดังของจันเมินไว้อย่างผมก็ตื่นพ่ายอ่ะจูในหน่วยนั่งเก้าอี้คนเดียวโค้งมันก็ตื่นพ่ายอ่ะ เอ้ยไม่เชื่อตัวลุงหน่อยก็ถ้าจะอันหวานพับตัวเป็นเหมือนฉันคงเหมือนน้อยหน้ากันนะนี่เธอไปดูหมอเมื่อที่ไหนมานี่ มาได้ดูเดาเอาก็รู้บรรยากาศ หมอเมียที่ไหนบอกเธออ่ะ อยากมันเย็นอ่ะให้รับขนาดเลยเนี่ยน่ายิ่งดึกยิ่งเย็นอ่ะ ใช่ค่ะอันนั้นแต่อยู่หน้ากองยืนมองภาพถ่ายแต่ก็ให้รับเหมือนกัน มองภาพถ่ายตามข้างถ่ายไปเลยเนี่ย อยู่เวรหน้าเสาข้องเขาเป็นบ้าเหรอ งานวิตอง กันเจ้านั่นมากำหมูเรื่องอย่างเสียงมาขึ้นรับว่าขึ้นรับขนาดเราเร็วเนี่ยอ่ะนอนนะแต่ไม่ได้ห่มผ้านะเสื้อสายเดียวอีกต่างหากหนาวเขาหนาวก็พูดว่าตาล้มยาวก็เลยมันหนาวอ่ะก็ใจก็ตัวเมย์บอกโฮมมาโต้ไปอ่ะไม่แล้วเราขับมานี่เราสุมาก็เอาหัวหนูมาตบไปเนี่ยมันเนี่ยตีได้หัวตีโฮมไม่ก่อนคนนี้นะนี่เขาไม่โตได้แล้วเขาโตได้คอยปิดสวิตละผมพัดเติมแล้วปิดสวิตเลยอ่ะเป็นใจว่างๆอ่ะวันก็เดี๋ยวไอ้แม่ลิงก็เข้ามาได้โซ่ตัวยังมึงก็ได้แล้วก็เตี้ยหน่วยหันวางเป็นนาที15 นาทีวางโทรให้กะโทรให้หน่วยมาเลยน่ากะมาเจอสร้างเสียงสีบ้องก็เตี้ยหน่วยหันเลือกมาม้อยน้ำย้อยไปตองคิดถึงบางอ่อนปากคุยจอยลอยเสียถึงเลยเนี่ยเลือกมาเป็นจอยเป็นซอว่ะใช่เพลง
นั่นไปได้เป็นเดือนนึงห้องได้ก่อนนะก็ชอบมันได้ก่อนเพลงอย่างเพลงที่พี่จอนส่งมาน่ะเฮียไอ้หน่วยมันจันบอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนาลุงเพชรแหลมสิงห์ที่บอกแล้วแต่วาสนานี่แหละก็อย่าเข็มโตไปเลยโลกชะตาของพี่มันสั้นจุดดูอย่าเสียให้พี่ตองมาร้องแทนพี่จองแล้วก็ไอ้หน่วยแหละเนี่ยได้วันทะเลแต่วันแหละร้องแข่งกับมันกำลังอ่านบวกเข้าไปเลยพี่ตองร้องแข่งกับไอ้หน่วยเป็นร้องเป็นจำร้องแข่งกับไอ้หน่วยครับลุงเฟสแหลมสิงห์อ่ะแหลมนึงอันนี้ลุงลิงอันน้องอันแหลมหาวน่ะกะอันนั้นลุงลิงอันนี้ลุงลิงน่ะกะลิงจะดูดลอยไปหลองแหล่งฟิตก็ฟิตดอกตันหลงแหล่งลูกแม่เขาหลับมีเพมันรวมกันหมดเลยจ้าสมัครอย่างหลับละได้ถูกมั้ยได้ถูกมั้ยเจ้าก็เดี๋ยวส่งไอ้ลุงนุยนี่ไปประกวดไหมทองคำเลยครับเนาะที่กรุงเทพไปประกวดเลยเดี๋ยวเอาลุงนุยไปประกวดจะกับเพลงเปิ้นรู้เหรอกะเดี๋ยวคนจนอย่างพี่อย่าเป็นมีแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องที่นี้ไม่มีตังทอนรู้แม่ร้องดีๆร้องได้แล้วอยากมาร้องมันรู้เอาตามไปซื้อเอาตามไปซื้อกาแฟ3 บาทเอาตามไป3 บาทไปซื้อกาแฟมา2 ซองละ5 บาทจะได้ตังค์ทอนมากี่บาทจะไปหรอถามไม่เหนื่อยโอ้เขาถามไม่เหนื่อยคนเดียวคนอื่นมาถ้าตอบเนี่ยเอาก็ตังค์ที่3 บาทไปซื้อกาแฟซองละ5 บาท2 ซองจะได้ตังค์ทอนเท่าใดเอา10 บาทเอาตังค์ไป3 บาทครับไปซื้อกาแฟมา2 ซอง5 บาทครับจะได้ตังค์ทอนมากี่บาท10 บาทได้ไม่ถูกได้เอาเหรียญทิพย์ไป2 เหรียญน่ะได้เหรียญด้วยอุ้ยกระจุงมือมาตะหลังแม่กะหน่อยอย่าจะวิ่งจุงมือตะหลังแม่กะมันมีวิธีที่ตั้งหลายอย่างฟังแบบนี้จุงมือตะหลังก็เสาแม่กะได้มันมีวิธีคิดตั้งหลายอย่างเอาเหรียญ10 ไป2 เหรียญก็ได้มันก็จ้าหรือเอาเหรียญ5 ไป4 เหรียญก็ยังได้เลยโอ้คนอย่างผมนี่กำเหรียญไม่เป็นไอ้หน่อยพูดอย่างนี้เหมือนคนไปแอวงานวัดอ่ะมันบอกพอใจกันไหมก่อครับป้ากำลังไปเฮลนั่นเนอว่ะใช่หนึ่งมันกลัวผีมันก็บอกไปไม่น่าคงถูกไปคนเดียว
ตอนเช้ามาแล้วมันก็เลยถามว่าแล้วสู้ยังมาไปกะห้ากลัวผีห้าก็เลยแบบไปมันมาแน่จริงที่ว่าอ่ะแท้ก่ะตัวไปตัดสินได้ไหมโอ้เขาไปจ้างสะพานก็ไปอ่ะเอาที่สนามเด็กเล่นอะไรบอกเอาแบบนั้นแหละว่ะที่งานลูกหนาวอะไรบอกผมเนี่ยครับผมกลัวผีแล้วครับเนาะกล้าเดินไปเหี่ยวมันเลิกกันนิดไปหน่อยหนูคนบอกว่าข้ามไปเหี่ยวเตียวไปข้ามไปเหี่ยวกี่ครั้งไปขนาดไปเหี่ยวอ่ะเนาะเข้ากำยังไม่ไปไปกันไม่ใช่งานลูกหนาวอะไรก่อนก็ไม่ใช่ว่าไปเลิกกันที่ว่าเป่าไปเหี่ยวเมื่อใดต่างคนต่างโลดเลยจ้ะโตบัลล่างไปที่ห้านก่อยโตไผกับโตมันน่ะกะไอ้ถึงกันแล้วก็เดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อมาใส่เลยปิดรอมันอู้ผิดมันว่าจะว่ามันแน่จริงไปหลังวัดอีกมันอู้ผิดมันเลยอู้ว่าไปแต่แน่จริงไปประเฮลบ่ะมันมีหนอคู่ไม่ข้ามเนี่ยหน้าคู่ทำไมป้าบอกถูเลยบ่อยหนอฟังเนอะถ้าปฏิบัติเลยจานนะมือผีบ้าโอ้พอโทษมาเป็นเลยเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเนอะพ่อมาเป็นงานเนอะเดี๋ยวทำก่อนที่อะไรเชื่อพวกมากินยายงั้นแล้วถ้ามาแล้วถึงซึ่งก็ไปไม่เที่ยวเพิ่มมาลงแล้วเพิ่มเปลี่ยนข้อใหม่แล้วพวกมากินยาแล้วล่ะหยุดมันต้องไปลุงไอ้หนุ่ยโอ้อยากจะซื้อก็หาก็ลุงมันไม่คนอ่ะเจ้ามาเข้ามาหรอกเกิดมาจากนี่มางาเขาถึงสั่งนุบหนับนุบหนับอ๋อดีเหรอมาถามพยาบาลนะหมอแฟนผมมีหนังที่ไปทำยังแฟนเพื่อนมีที่ไหนวะไปกินยายาหมอคนจำไม่ฉีดยามันก็ไปเนาะฉีดเฮ้ยฉีดยาเป็นโรงพยาบาลประสาทว่ะไปฉีดยาโรงพยาบาลเป็นปิ้งว่ะเนี่ยเข้าใจว่ายายเสียขาไม่ส่งเลยให้หัวเลยเด็กอย่างนั้นนะไอ้มะเร็งนมัสการครับผมมันเป็นบีบ้าส่วนปรุงครับครับบีบ้าส่วนปรุงอ่ะแค่ร้องมันร้องอ่ะเป็นก็ล่ะโลกก็ดีอ่ะโลกมันคิดแบบดีอ่ะมันเข้าโรงพยาบาลส่วนปรุงโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนที่ว่าสนาที่มันสั่นจู่ๆเดี๋ยวนี้โลกมันตรงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยพอเขามาตรวจรอก่อนเถอะเป็นยังได้ตัวมันไหลลงบ่เดี๋ยวให้เพลงอัน
คำวอนก่อลาขึ้นเตอเฮาจะหลับก่อนเปิ้นเอียนเอาเนาะได้กับพี่ตองห้องได้เหรอเนาะเขาไม่ทำเอามาเราได้เลยเนี่ย จะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและเวลาพบกันเนี่ยไม่ผิดว่ะเน็ตนะเอาถ้ามันจบก่อนนะอันนั้นบัตรตาเตื้อดีวิตอมาว่าดีมันบอกว่าคอยหาเวลาพบกันคอยอย่างน้ำเหลือคอยเพื่อเดียวแล้วพอคอยหลายเตื้อรอได้รอว่าไม่อยากทุเรียนเมื่อจุเอาเดินตามไข่หัวโทรศัพท์อันไหนถือไม่อยู่กันเต้าตอนนี้อย่างเมืองน่ะใช่ไหมดีมันบดเลยแต่ละไม่เห็นตั้งเลยยังไงน่าต้องทำความจริงของเนี่ยมันไม่ใช่ฮุกยิงหรอกมันได้มันจะวิทย์ไปอย่างหน่อยอ่ะจริงแหละถึงเวลาต้องให้คุ้มนี่จะให้มันกินของเราเยอะแล้วมันกินของเราเยอะเราต้องกินของท้องพี่ไก่คือมันว่ะเอาโทรศัพท์ใส่ลงเสียมันกินไปกินเอากินลงเสียพอปูดบดกินมันอู้ผิดมันฟังอู้ฟังอู้เอาเดี๋ยวจันสมาจะเหงาลับลำได้อู้สักคำรับไปแล้วก็พี่กันว่าหมอแล้วค่ะโทรแจ้โทรหาทุกเจ้าฮัลโหลแม่จับฮัลโหลฮะอุ้ยนะเหรออุ้ยเราเนี่ยไรโอ้ม่วนเนี่ยทุกเจ้าถามว่าอุ้ยอยู่กับใครรู้แต่คำเนี่ยค่ะคำ2 คนมาได้เมียต่างประเทศพุ่นให้บอกคนหมดอ่ะให้บอกทุกเจ้าหมดได้เมียต่างประเทศมามันนี่มาบอกว่าอย่าโชคดีนะอุ้ยไม่สบายก็บอกที่เจ้าจ้ะว่ายังไปโรงยาถ้าสบายเลยพอพี่บอกที่เจ้าจะทำว่าดีใครหัวเลยแล้วเต้าก็จะบอกเลยว่ากินยาเหรอเนอะแม่เนยดีไม่สุกมากแม่เนยฟังธรรมะไปเรื่อยๆเนอะแม่เนยเอาธรรมะเป็นผู้เป็นครีมเนยว่ากันหรอกที่เหมือนถ้าเอาเนาะความเมื่อกี้เขาตาเป็นกระตุ้เจ้าก็จะไปช่วยได้ย้ายเราก็ต้องไปหาหมอเนาะก็ถึงนมัสการครับมันอู้กันรู้เรื่องอ่ะเนาะมันสื่อสารกันรู้เรื่องอ่ะเนาะมันกับไอ้หูนวดกับครอบครัวหูนวดน่ะมันอู้กันรู้เรื่องอ่ะ
ดูคนนั้นก็บักขายอีหนอดีนะนั่นตลกเสียแท้เดี๋ยวหรอกบักขายเป็ดซื้อไว้ชี้เห็ดก็ทำไมเขาอยู่กันหมดนะเนาะตาอันนี้เรียกมาเป็นโทรเข้าไปใหม่ปีนะไปแล้วหน่อยไม่ได้ว่ะอันนี้เอาไปเลยมาหรอต้องมาลองใช้ถ้ามันใช้เดี๋ยวก็จะมาเป็นนะกองไปก่อนแต่ก่อนซื้อมาเนาะแล้วลูกว่าแม่ซื้อแบบอันที่มันสไลด์นั่นน่ะเดี๋ยวเวลาโทรหากันจะได้อันวิดีโอคอลเห็นหลานได้คุยกับหลานว่าอย่างอีปีนั้นเนาะมันก็ตั้งหลายปีแล้วนั้นเนี่ยโทรศัพท์พิธีกรใช้อยู่กับเดี๋ยวนี้หลายปีแล้วหรอแล้วทีนี้งานก็จะหยุดงานก็จะไม่มีทำเขาจะสั่งให้หยุดแล้วเงินเดือนก็ออกเดือนสุดท้ายว่ะหยุดก็หยุดเลยแย่งใหญ่อยากใครคุยกับร้านอื่นร้านเนาะก็ไปซื้อมากก็ดีแต่แหละหน่อยก็เวลาลูกโทรมาก็ได้เห็นหน้าลูกหน้าหลานเนาะแม่นก็ดีมันเป็นกำลังใจหรอเนี่ยอันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนใจเนาะใช่รายการเนี่ยการอีดิทอาหารลูกงานหลานมันเลยหลานพูดภาษาไทยได้ก็ไปก่อนแม่เขาสอนพูดได้บ้างเหมือนกันก็ถึงร้องเพลงชาติเก่งนะน้องพรโอ้มาแรกแกมานี่แกได้4 ขวบเนาะแกมาสุดยอดเลยน้องมีชาติสุดยอดพออัน6 โมงเคารพธงชาติเนาะแกบอกยายนกพูดเขารู้ว่าคนนั้นคนนี้ชื่ออะไรเขาบอกยายนกเคารพธงชาติอะไรอ่ะบอกยายเคารพธงชาติเนาะแล้วเขาก็ยืนตรงเขาก็ร้องเพลงชัดบ้างประเทศประไทยเรื่องอีกแล้วก็เนาะเดี๋ยวนี้ร้องชัดแล้วก็ร้องเพลงไปตามนั่นแหละว่าก็ยังว่าก็ดีเหมือนกันน้อยประเทศประไทยมีมันไอ้หนุ่ยเนี่ยประเทศประไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยอะไรนี่ก็ลองจัดมาตรการครับเจ้าผู้ใหญ่ต้องสอนเด็กกับน้องต้องสอนให้มันรู้เรื่องราวอะไรในอดีตเนี่ยน้องครับต้องให้มันแหลวแรดเลยครับน้องมันไม่คนบ้านนี้มันคนบ้านอื่นเนี่ย แล้วทีนี้ก็เลยแม่ก็เลยสอนให้บอกว่าพี่สาวสอนให้ลูกไหว้พระก็บอกก่อนนอนให้เขากราบพระอรหังสัมมานันดอกเลยบอกเขาแล้วก็ตอนแกมาเนี่ยก็พาไปที่ครูบาศรีวิชัยนั่นน่ะที่ลูกเล่นที่ตอนก่อนตอนสุเทพเนาะตอนสุเทพเลยค่ะจ้ะก็เลยไปแล้วก็ทีนี้เขาก็นั่งไหว้พระเขาก็นั่งเรียบร้อยนะนั่งคุกเข่าอะไรเหมือนแม่แล้วแม่เขาอ่านไอ้นั้นน่ะที่คำไหว้ครูบาศรีวิชัยเนาะครับก็ท่องตามแม่เขาได้เป๊ะนะเวลาเขาพูดเนี่ยเขาไหว้เขาก็ไหว้สวยนะพ่อเขาก็ไหว้สวยแต่พ่อจะพูดได้แค่ไม่กี่คำสวัสดีครับสบายดีครับแต่เขาพูดชัดแล้วเขาไหว้สวยเราในคนไทยแต่เราว่ามันจะสวยเหมือนเขาไม่คิดพูดได้แต่มันแต่มันก็เล่นมันก็ค่อยพูดแต่มันก็เป็นเล่นไปเลือดย่ามันแรง
เลียดยายมันแรงธรรมะธรรมโมหรอ แต่ไม่เหมือนอันนี้เลยนะไม่เหมือนฝรั่งเลยนะผมดำตาไม่เป็นสีฟ้าตาเป็นสีดำเหมือนของเราเขาเนี่ยนะเลือดเยอะมันไม่เยอะแต่นิสัยเขาก็ดีนะดูเขาอะครับก็ดีแต่ขี้ให้เวลาจะทำอะไรผิดน้อยเดียวให้ก่อนละว่าโดนดุพูดเรื่องอื่นเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟังค่ะคุณหมอถามว่าเดี๋ยวหลับเอางานที่ไปวันนี้เนาะอะไรนะคะ งานวันนี้เนาะขึ้นรถเขาวันนี้เขามาเอาถั่วที่ให้ไว้ตะวันกับวันนี้ให้40 กิโลอ่ะตั้ง10เดี๋ยวนะกี่เลทมี6 7 8เลทละ30 กระสอบอ่ะ30 กระสอบนี่ใส่40 กิโลนะเขามาเอาตอนเย็นเนี่ยแต่พี่กรณ์ไม่ได้อยู่กับเขาเพราะว่าเขามาเอา5 โมงครึ่งค่ำไปเมื่อวานนี้ก็มาเอาเมื่อวานนี้ขึ้นไป4เลทละ30เหมือนกันแต่ช่วยกันหามาแต่มาตอนเช้าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเป็นครัวอย่างแล้วก่อนถั่วเหลืองนั่นน่ะตัวเหลืองถั่วเหลืองถั่วเน่าน่ะที่เขาเรียกมันถั่วเหลืองเน่าการสมัครจะพูดฮะเจ้าประชาสัมพันธ์เนาะเจ้า วันนี้ก็ตั้งแต่วันที่31เนาะก็ไปงาน250 ปีวัดศรีดอนตันเนาะพัดยศ9 เล่มลูกหลานบ้านเราเนาะก็เป็นวันกตเวทิตาคุณ250 ปีวัดศรีดอนตันฉลองพัดยศ9 ลูกหลานบ้านเราณวัดศรีดอนตันตำบลบ้านเราอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเนาะบ้านเหมือนบ้านน้ำใหม่เนาะดีตันนี่ให้ผลแล้วครับแล้วก็วันที่30เนาะก็ทำบุญให้บรรพบุรุษเนาะโยมพ่อของอาจารย์พระครูบัณฑิตวชิราภรณ์เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เนาะที่บ้านโยมแม่เนาะเมื่อค่ำตอนสัก4 โมงเนาะวันที่30เนาะวันที่ไปถึงแล้วเจ้าแม่นก็ทีแล้วเป็นธรรมหมดอ่ะเพราะว่าได้เป็นทั้ง9 รูปเนาะ
ที่ได้เป็นพระครูเนาะทั้งเป็นปรริญญาธรรมตัวเนาะ ก็แสดงความยินดีตัวเนาะน้องโมหิตาแสดงความยินดีกับครูบาอาจารย์เนาะเจ้าแล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะเป็นงานเดือนเต็งเดือน5ตัวหอยครูบาไหว้สาบารมีพระธาตุแสนสุขเนาะงานประเพณีเดือน5ล้านนาบูชาพระธาตุระหว่างวันที่1ถึงวันที่2กุมภาพันธ์2569ณวัดผาลาดสกทาคามีเนาะตั้งแต่วันที่1พรุ่งนี้เจ้าเนาะ 7:00 นเนาะคณะศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์ขบวนแห่พร้อมกันหน้าลานวัดไฟหินพอเวลา 9:00 นเคลื่อนขบวนแห่พระเจ้าดอกไม้ล้านนาบุภาล้านดวงจากวัดไฟหินสู่วัดผาลาดเนาะเดินตามเส้นธรรมชาติเนาะพอเวลา 11:00 นก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรคณะศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารพอเมื่อถึงวันจันทร์ที่2กุมภาพันธ์เวลา 9:29 นาทีมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมตีกลองตึงนองล้านนาโดยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เวลา 10:00 นก็ประกอบพิธีทางศาสนาสืบชะตาหลวงต่ออายุเสริมสิริมงคลและพิธีบูชาพระธาตุพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนกองทุนเฝ้าระวังไฟป่าถวายเครื่องไตรทานและถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรอันเป็นเสร็จพิธีขอเชิญแขกผู้มีเกียรติและสาธุชนรับประทานอาหารร่วมกันเนาะก็มาร่วมนายเนอร์เนาะพรุ่งนี้ก็พูดถึงไฟป่าเนาะก็มีกฤษฎีกาออกมาคือถ้าเผาก็คงโดนติดคุกด้วยแล้วก็โดนจับด้วยเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนรับที่ไหนละปูนก็นิพรณ์ละปูนก็เจ้าละปูนห้ามเผาตลอดทั้งปีอ่ะเพิ่นถือเผาเลยเจ้าไม่ได้กำหนดว่าอันมกราจนถึงพฤษภานี่มันได้กำหนดแต่บอกว่า365วันห้ามเผาเจ้ามันก็ดีเนาะ นี่มันจะมีที่ว่าเพิ่นออกอันดีกาออกมาตั้งแต่เดือนมกราละถ้าจังหวัดใดผู้ว่าต้องรับผิดชอบสมัครการเปิดตั้งต้นที่ไหนวัดไฟหินกาเจ้ากี่โมง7:00 นเจ้าเมื่อเจ้าเนี่ยครับเจ้าโอ้อีเทพได้ไปร่วมอ่ะเนาะวันผู้กาเจ้าโอ้เทพได้ไปร่วมอ่ะเนาะดีละโมทนาบุญบางทีผมไปเนอะท่านใบดีกาสมัครผมจะไปครับเจ้าสาธุอนุโมทนาบุญไปเด้อจะได้เขาสืบชะตามันเป็นวันทำงานเนี่ยแล้วก็จะมาเป็นพรุ่งนี้สืบชะตาให้ไปอยู่เหมือนกันมันเป็นวันจันทร์แล้วก็เขาจะได้ออกไปข้างนอกค่ะตัวถั่วแต่พี่กรณ์ไม่ได้ไป
ราะเดี๋ยวเขาจะเอาทัวร์เอาอย่างมาส่งอยู่เป็นตัวแทนอยู่ในนี้หมู่พี่หนูกับอนกเขาหมู่คนอื่นๆไปอยู่ก่อนไม่ได้ไปเที่ยวป่าเดียวก็มาเที่ยวตอนนี้ก็ได้ก็ต้องดูเวลาอีกนั่นแหละไหมพอตอนช่วงนั้นเสาร์แล้วก็ดูกันเพราะว่าตอนช่วงนั้นทัวร์จะเข้านักขนาดแล้วจะดูอีกทีว่าน่าจัดงานนี่น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์2 วันเราจะมีการนี่ก็น่าจะเป็นวันที่10จะได้ดูวันปฏิทินเนาะเดี๋ยวครูบาลจะบอกที่ยังหายนั่นนี่ว่างนะก็แล้วก็มีแหมเรื่องเนาะก็ศรัทธาวัดฝ่ายหินก็ได้เสียไปท่านหนึ่งเนาะเป็นโยมคำวัดคำวาเนาะโยมแม่อุ้ยจินเนาะก็จะได้ส่งแม่อุ้ยพรุ่งนี้เนาะจงเจ้ามุงสันเพนเสร็จนุ่นเนาะเจ้าคนเฒ่าคนแก่คนบ่เก่าเนาะสมัยยังแข็งแรงก็มาวันศีลทุกวันพระเนาะมาจำศีลมาบ่ขาดเนาะถ้าบ่มีความจำเป็นวันนี้ก็อาจารย์พระครูธีระสุตพจน์องค์แสดงพระธรรมเทศนาเนาะเจ้าภาพก็หลวงพ่อพระครูปริยัติอนุศาสตร์เนาะแล้วก็สวดพระอภิธรรมหลวงพี่ตะวันทุโยสมณเณรนัทสมณเณรแสงเนาะตะวันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อแดงเนาะวันก่อนก็วันแรกก็อาจารย์พระครูสมุทิรเชษฐ์เนาะอยู่บนครับก็อยู่ที่ศาลาหน้าวัดเนาะอายุเท่าใดแล้วค่ะอายุลืมถามเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามให้เนาะจะไปอันนี้กะไป70ขึ้นนะครับเจ้าเปิ้นก็ไปของเปิ้นดีละเดี๋ยวลองทำยาให้เนาะหวานนกก็ไปวัดป่าหินสมัยไหนมาแต่มาหูจักเลยหูจักคนเดียวกันมันถึงให้ข่าวแล้วมันก็เนี่ยเนาะละจากโลกไปเนี่ยทุกคนมันก็ต้องไปกันหมดเลยครับเนาะมันไม่มีใครอยู่คำฟ้าคำโลกได้ครับเนาะกับนมัสการครับก็ใครจะไปอยู่เราเอาไม้มาค้ำก็อยู่ก็มาได้เหมือนพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์เขาก็เหมือนไม้ไผ่ที่ผุนั่นเอาอะไรมาค้ำไว้ก็ค้ำได้ทุกครั้งทุกคราวผลสุดท้ายเปิ้นกับปรินิพพานอยู่ดีดูหนังแล้วก็เอ็นดูพระอานนท์ไปยืนให้เหมือนเด็กๆกันนะก็อยู่อย่างนั้นนะก็เลยเขาไม่ได้อันนี้เนาะมัวแต่อุทิศาพระนอนจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอกก็นั่นแหละมัวอุปถากอุปธรรมอุปถาพระพุทธเจ้าเนาะแต่ยังกันมาได้กับเขาเอ็นดู
ถ้านอนเฮาก็จะไปรู้ว่าเป็นเรื่องของเราคอมพิวเตอร์เนาะสมัยก่อนไม่ที่มีอะไรอย่างได้อ่านเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วก็จำเอาเนาะแต่จำโหดีแล้วเนาะใช่ยังจริงความจำก็ดีต่อพ่อหนุ่มจำดีหมดเลยอ่ะก็เหมือนภาษาลิบุตรนะตายกี่เม็ดก็ยังนับได้ภาษาลิบุตรเนาะก็มีนะเนาะรู้ราตรีนานเป็นผู้รู้ราตรีนานไอ้อย่างก็เก่งไปหมดทุกอย่างอยู่มีแต่นั่นละคนนึงนะจ้ะใช่เก่งผมเดียวมันมีเนาะแล้วพอแป๊กละก็อย่างพระโมคคัลลานะเหมือนกันเหรอเริ่มตรงผิงเนาะคนก่อนว่าไม่ใช่จุหรอกคนรุ่นเนี้ยจุกันเอาจุบัดได้เลยรุ่นเนี้ยรุ่นไปเดียวเนี่ยจุกันเห็นบักินนาทีแล้วเขาจะลาแล้วเนี่ยเจ้าครับเอาเลยคนนี้ขอบคุณติ้งตุ้มสมุยสวัสดิ์รักิจเจ้าขอบคุณในหน่วยสว่างเมฆคนกี่บ้ากี่บอเจ้าครับผมยอมรับดีให้คนมางามจะรีมาตั้งมาได้เกิดมาจากนี้อย่างมาน้อยอกน้อยใจมันก็ได้พูดถึงว่ามันก็ได้นี่นะผ้าห่มเนี่ยถ้ามันได้ไปนะมันจะห่มไม่ได้เพราะตัวมันอ้วนเข้ามาผ้าห่มมันมีว่าเดียวมันกุ้งจะหาว่าถ้าตัวใหญ่เลยนี้นะมันจะห่มไม่ได้มันได้จะดึงข้างบนแล้ววิทข้างล่างเนาะไปข้างล่างแล้ววิทข้างบนโอ้เพิ่มเลยก็ให้เนาะเอาไว้ฟูโปก็พอกันเนอะเอาไว้โป๊กที่ปูนพอเนาะนังไหวลาไม่ได้เป็นลาแล้วถ้าเกิดได้หนึ่งจักตั้งหัวตั้งตีนมาแล้วหัวปึ้งออกมาแล้วเพิ่มมาแล้วโอ้ดังเจ้าของรับเลยค่ะมาเลยครับเอาจู้หูนะคือถ้าเขาแล้วไม่ใช่โหนะเขาจู้นะขอบคุณค่ะโอ้ใบดิกาธรรมยาและสีโลและเศร้าขอบคุณพี่พรขอบคุณจอนตัวและเจ้าที่อยู่เป็นกู้วิจิตรกันช่วงถึงช่วงสุดท้ายสำหรับพระเจ้าพี่สวัยสุริยดอนเจ้าจะมาพบปะกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้แต่อาจจะเช้าและนี้หน่อยเนาะวันพรุ่งนี้จะสัก5 ทุ่มอาจจะน้อยนี่ก็คงทลาละเนาะสักวันหรือว่าพี่นาเจสีจะเข้ามาช่วยก็คงจะดีข้าเจ้าจะได้หมอบไปทางอื่นก่อนนอกนั้นเขาจะอยู่ถึงกี่โมงแล้วก็ตามใจเขาเตอะเนาะเจ้าวันนี้ไม่ต้องโม้ตะกายมันนี่เหรอเนาะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องคุณผู้ฟังที่ฟังรายการทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีใจเหมือนกันทุกคนสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าครับรับเรียนวันดีทุกคนนะครับสิติสีตังอติอุณหังอติสามะมิหังอาหุอติ
วิสัทธกัมมันเตอัฏฐาอัจเจติมานะเวประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยผู้ทอดทิ้งการงานด้วยอ้างว่าหนาวนักร้อนนักเย็นเสียแล้วที่มาสังยุตตนิกายทีฆนิกายปฏิกะวักค่ำคืนนี้ก็กราบนมัสการและเจริญพรสาธุสาธุสาธุจ้าครับผมสาธุจ้าขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจิ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตา
1,000 ปีหลวงซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 48 เรื่องแสงอรุณยืนยันการขึ้นมาของดวงอาทิตย์แล้วอะไรเป็นบุพนิมิตของการเข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงามตอนที่ 1ที่พูดไปแล้วนี่เรื่องปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิ2ประการคือปรโตโคสะโดยเฉพาะปรโตโคสะที่มาช่วยโดยตรงเลยตั้งใจมาช่วยมาให้ปรโตโคสะที่ดีก็คือกัลยาณมิตรนี่เป็นปัจจัยภายนอกและอีกด้านหนึ่งก็คือปัจจัยภายในในตัวเองก็ความรู้จักคิดรู้จักพิจารณาเรียกว่าโยนิโสมนสิการอันนี้ได้พูดไปพอสมควรแล้วนี่ปรโตโคสะและโยนิโสมนสิการนี่เป็นปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นองค์มรรคข้อที่ 1เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวนำเข้าสู่มรรคทีนี้ตัวนำเข้าสู่มรรคนี่ไม่ได้มีเฉพาะ2ตัวนี้ยังมีอีก5ตัวนะก็เลยเอามาพูดซะให้ครบสำหรับ2ตัวนี้เป็นพิเศษที่ว่าทั้งเป็นปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิด้วยแล้วก็เป็นตัวนำเข้าสู่มรรคด้วยนะแต่นี้ส่วนอีก5ตัวนั้นไม่ได้เป็นปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิแต่ว่าเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคได้ในแง่ที่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวช่วยให้เกิดความเอาจริงเอาจังหรือทำให้คิดก้าวหน้ามันก็เลยทำให้เดินทางเข้ามาสู่มรรคได้นี่5ตัวนี้คืออะไรเพิ่มเข้ามานะก็แสดงที่จริงนั้นมี7ตัวนะ7ตัวก็คือรวมปัจจัยสัมมาทิฏฐิ2ตัวนี้ด้วยสำหรับ2ตัวนี้ได้บอกแล้วว่าปรโตโคสะกับโยนิโสมนสิการนี่ปรโตโคสะเนี่ยมันเป็นพวกพูดเป็นกลางๆว่าปรโตโคสะหมายถึงที่ดีที่ถูกต้องนะเป็นปัจจัยสัมมาทิฏฐิพูดเป็นหลักการทีนี้ในแง่ที่ว่าจะมาเป็นตัวนำเข้ามรรคนี่ต้องตั้งใจเลยนั้นปรโตโคสะในแง่ที่ว่าเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคเนี่ยต้องออกมาในรูปที่เป็นกัลยาณมิตรที่พูดไปแล้วนะตอนที่แล้วมาก็พูดปรโตโคสะเนี่ยพันไปกับกัลยาณมิตรก็คิดว่าแยกได้นะปรโตโคสะนี่เป็นตัวเสียงบอกจากผู้อื่นนะทีนี้เสียงบอกนี้จะมายังไงก็ต้องมีตัวผู้บอกตัวผู้บอกที่ตั้งใจบอกก็มาทำหน้าที่ด้วยเมตตาด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละผู้ที่ทำหน้าที่อย่างนั้นเรียกว่ากัลยาณมิตรนี่ถ้าเราพูดถึงปัจจัยสัมมาทิฏฐิเราก็พูดแค่หลักการว่าปรโตโคสะที่ดีที่ถูกต้องแต่นี้ถ้ามานำเข้ามรรคนี่ต้องตั้งใจทำหน้าที่เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่ากัลยาณมิตรตกลงว่าในตัวนำเข้าสู่มรรคนี่นะก็ปรโตโคสะที่เป็นปัจจัยสัมมาทิฏฐิก็ไปชื่อใหม่ว่าเป็นกัลยาณมิตรตาความมีกัลยาณมิตรนะแต่ส่วนโยนิโสมนสิการก็คงเดิมเป็นปัจจัยภายในไปเป็นนี้2ตัวนี้ไปเป็นตัวหัวกับตัวท้ายในชุดนำเข้าสู่มรรคที่ว่ามี7ตัวเพิ่มอีก5ตัวก็เอาปรโตโคสะที่ว่าเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยไปเป็นข้อที่1ใน7ข้อนั้นแล้วก็เอาโยนิโสมนสิการไปเป็นข้อสุดท้ายเป็นที่7แล้วก็เติมเข้ามาข้างใน5ข้อนะพอเติมเข้ามาครบ5ข้อเป็นชุด7เนี่ยเราก็เรียกซะว่าเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคตัวนำเข้าสู่มรรคในภาษาพระท่านเรียกว่าเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของมรรคบุพนิมิตก็แปลว่าอะไรแปลว่าเครื่องหมายนำหน้าสิ่งที่บอกให้รู้
ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่เขาเรียกว่าบุพนิมิตบุพพะแปลว่าก่อนนิมิตแปลว่าเครื่องหมายถ้าเป็นทางไม่ดีเราเรียกว่าลางใช่ไหมลางร้ายอันนี้แต่อันนี้เป็นลางดีลางดีเขาไม่ใช้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเครื่องหมายบอกถึงการที่จะเกิดมีขึ้นของสิ่งที่จะตามมาบุพนิมิตบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของมรรคเนี่ยก็หมายความว่าก่อนมรรคจะเกิดขึ้นก็จะมีเจ้า7ตัวเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นก็บอกให้รู้ว่าอ้อต่อไปมรรคจะมีแล้วนะทีนี้ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่ามรรคนี่ก็คือศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นระบบไตรสิกขาถ้าเรามองในแง่ไตรสิกขาเจ้า7ตัวนี้เราก็เรียกชื่อว่ารุ่งอรุณของการศึกษานะรุ่งอรุณก็บุพนิมิตนะมันก็เป็นความหมายคล้ายๆกันทีนี้เราไปดูหลักในพระพุทธพจน์เลยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม19นะตอนต้นๆพอเริ่มก็มาด้วยเรื่องนี้เลยซึ่งหลักธรรม7ข้อเนี่ยแปลกที่ถูกมองข้ามไปหมดนะซึ่งสำคัญมากเรารู้ความสำคัญของมรรคแต่เราไม่ค่อยพูดถึงตัวนำเข้าสู่มรรคนะนี่เจ้า7ตัวนี่อย่างใดอย่างหนึ่งได้ทั้งนั้นเป็นตัวที่เกิดมีขึ้นก็เป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่ามรรคจะตามมานี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้บอกว่าภิกษุทั้งหลายเหมือนอย่างว่าเมื่อพระอาทิตย์จะอุทัยก็มีแสงเงินแสงทองหรือจะเรียกว่าแสงอรุณก็ได้ปรากฏขึ้นก่อนฉันใดธรรมที่ว่า7ข้อเนี่ยก็เป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของมรรคฉันนั้นว่างั้นนะนี่ก็แสดงว่าธรรมะ7ข้อนี้เป็นเครื่องบ่งบอกการเกิดขึ้นของมรรคเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคนะเหมือนอย่างกับเป็นแสงเงินแสงทองที่มีมาก่อนที่พระอาทิตย์จะอุทัยแสงเงินแสงทองนี้เราก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแสงอรุณใช่ไหมนี่7อย่างก็1ก็กัลยาณมิตรตาความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรแล้วก็2ทีนี้ข้อ2นี่เติมเข้ามาแล้วนะที่ว่าอีก5ข้อ2นี้ก็เรียกเป็นภาษาบาลีว่าศีลสัมปทาอาจจะยากสักหน่อยชื่อบาลีไม่ต้องจำก็ได้เอาเป็นว่าความถึงพร้อมด้วยศีลนะถึงพร้อมด้วยศีลก็เคยพูดแล้วเนี่ยศีลก็คือการที่เป็นผู้มีวินัยนั่นเองพูดภาษาปัจจุบันศีลก็คือความมีวินัยหรือการตั้งอยู่ในวินัยแล้วก็3ก็ฉันทสัมปทาความถึงพร้อมด้วยฉันทะฉันทะก็พูดไปแล้วนะฉันทะนี่อธิบายมาเยอะเลยเป็นตัวตรงข้ามกับตัณหาฉันทะก็ความใฝ่ดีใฝ่รู้และใฝ่ดีหรือใฝ่ศึกษาและใฝ่สร้างสรรค์ใฝ่รู้ใฝ่ดีใฝ่ศึกษาใฝ่สร้างสรรค์นะนี่ฉันทะแล้วต่อไปก็อัตตสัมปทาศัพท์นี้แปลกนะที่อื่นนี่แทบไม่มีเลยเพราะนั้นโดยทั่วไปจะไม่รู้จักธรรมะข้อนี้อัตตสัมปทาแปลว่าการทำตนให้ถึงพร้อมการทำตนให้ถึงพร้อมในอัตถกถาท่านอธิบายว่าได้แก่การทำจิตให้ถึงพร้อมแล้วเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปทำตนให้ถึงพร้อมนี่จะพูดง่ายๆว่าจิตสำนึกในการฝึกตนแล้วต่อไปก็ทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิหมายความว่ามีความเชื่อแนวความคิดการยึดถือหลักการที่ถูกต้องที่เอื้อต่อการเจริญปัญญาต่อไปหรือที่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของตนแล้วต่อไปก็อัปปมาทสัมปทาแปลว่าความถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทก็คือการที่ดำเนินชีวิตโดยมีสติเป็นผู้ตื่นตัวทันต่อเหตุการณ์ไม่ปล่อยปละละเลยไม่เฉื่อยชา
ไม่ทอดทิ้งหน้าที่เป็นผู้ที่เห็นความสำคัญของการเวลานะมีความกระตือรือร้นเร่งรัดเอาใจใส่ในการที่จะพัฒนาชีวิตของตนเองแล้วก็ไปข้อสุดท้ายข้อ7ก็คือโยนิโสมนสิการสัมปทาความถึงพร้อมในโยนิโสมนสิการซึ่งอยู่ในปัจจัยสัมมาทิฏฐิที่บอกเมื่อกี้ว่าปัจจัยสัมมาทิฏฐิมาเป็นข้อ1กับข้อ7หัวกับท้ายขบวนตรงกลางก็เติมเข้ามา5ข้อพระพุทธเจ้าตรัสให้ความสำคัญทั้ง7ข้อเนี่ยเป็นทำนองว่าตัวใดก็ได้ให้มันมีสักตัวแหละจะเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของมรรคได้เลยนี่ธรรมะ7ข้อทุกข้อนี่สำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราควรจะมาช่วยกันเน้นให้คนเห็นความสำคัญมากขึ้นเพราะว่าคนอยู่ๆไปเข้ามรรคทันทีเนี่ยมันไปไม่ได้เนี่ยมันต้องมีคนที่มานำหรือว่ามีคุณสมบัติอะไรในตัวเนี่ยมาช่วยก็หมายความว่าปัจจัยภายนอกอย่างหนึ่งปัจจัยภายในอย่างหนึ่งมาช่วยเนี่ย7ตัวนี่แหละจะเป็นตัวนำเข้าสู่มรรคเราไปพูดถึงความสำคัญของมรรคกันก็ยอมรับว่ามรรคสำคัญแต่ทำไงจะเข้ามรรคได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัย7ตัวนี้ทีนี้ก็มาอธิบายโดยย่อใน7ข้อนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับข้อ1กัลยาณมิตรตาก็เรียกง่ายๆก็เอาภาษาไทยก็ความมีกัลยาณมิตรนี่เรื่องของกัลยาณมิตรนี่เคยพูดไปแล้วว่าใครก็ตามที่จะมาช่วยแนะนำบอกกล่าวให้ความรู้ความเข้าใจให้ข่าวสารข้อมูลหรือเป็นเสียงบอกที่ดีงามให้ความรู้ที่ถูกต้องเราก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรตัวอย่างก็พระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเราเป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลายอาศัยเราผู้เป็นกัลยาณมิตรสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดแก่เจ็บตายตกอยู่ใต้อำนาจของโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปาญาตก็พ้นจากทุกข์เหล่านั้นได้นี่นะนี่ก็ต่อจากนั้นก็มีพระภิกษุทั้งหลายพระสงฆ์เนี่ยมาทำหน้าที่อนุวัตตามพระพุทธเจ้าก็เท่ากับเป็นกัลยาณมิตรของประชาชนแล้วก็พ่อแม่ในครอบครัวแล้วก็ครูอาจารย์แล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ผู้บริหารสังคมประเทศชาติแล้วก็ทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะอันนี้แม้แต่เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนี่ก็เป็นปรโตโคสะที่กัลยาณมิตรจะเอามาให้แก่กันซึ่งเราจะถ่ายทอดให้แก่กันโดยไม่รู้ตัวเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยจะถ่ายทอดวัฒนธรรมนั้นโดยมากไม่ใช่ทั้งหมดนะโดยมากจะเป็นสิ่งที่สังคมได้ยอมรับแล้วก็เป็นประโยชน์ดีงามแต่บางครั้งวัฒนธรรมนั้นก็อาจจะมีข้อบกพร่องแล้วก็เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปวัฒนธรรมนั้นก็อาจจะเกิดโทษได้เหมือนกันดังนั้นวัฒนธรรมนั้นก็พูดได้ทั่วๆไปว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลังที่จะทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นหลักประกันแท้ทีเดียวนั้นจึงต้องให้เพราะวัฒนธรรมได้รับการตรวจสอบจากหลักธรรมที่เป็นของแท้ของจริงอีกชั้นหนึ่งนะวัฒนธรรมไทยเรานี่ได้จากพุทธศาสนาเยอะแต่ก็เพี้ยนเยอะอย่างเรื่องของการที่ว่าให้เรียนหนังสือได้มานะเป็นต้นนี่ต้องถือว่าเพี้ยนแล้วนะแล้วคนไทยก็นึกว่ามานะเป็นดีไปเลยมานะเป็นขยันหมั่นเพียรว่างั้นอย่างนี้เป็นต้นมีเยอะที่เพี้ยนไปแม้แต่เรื่องของน้ำใจเรื่องของเมตตากรุณาที่เราเคยพูดกันไปเยอะแล้วนะนั้นนานๆก็จะต้องมาตรวจสอบกันสักทีนึงแล้วทีนี้เรื่องกัลยาณมิตรนี่ก็ขอแบ่งเป็น3ชั้น1ก็คือการที่ผู้อื่นเนี่ยมาตั้งใจเป็นกัลยาณมิตรให้แก่คนนั้นเช่นเด็กอย่างเด็ก
หรือลูกนี่นะพ่อแม่ก็มาตั้งใจทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรอยากให้ลูกมีความสุขมีความเจริญพ่อแม่ก็มาเป็นกัลยาณมิตรมาตั้งใจเลี้ยงดูมาตั้งใจสั่งสอนนะนี่หรือไปโรงเรียนก็ครูอาจารย์ก็มาตั้งใจเป็นกัลยาณมิตรพระสงฆ์ก็ตั้งใจทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้นี่อย่างนี้เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรเดี๋ยวผู้อื่นมาพยายามทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้สองก็คือตัวบุคคลนั่นเองเช่นเด็กเนี่ยรู้จักเลือกหากัลยาณมิตรไปหาเองอยากคบอยากจะไปปรึกษาอย่างว่าตัวเองเนี่ยมีความใฝ่รู้ขึ้นมาแล้วอยากจะรู้อะไรก็ไปหาพ่อแม่ไปถามครูอาจารย์ไปถามท่านผู้รู้หรือแม้แต่ไปเข้าห้องสมุดไปหาหนังสืออ่านเด็กที่เลือกอ่านหนังสืออยากอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือนี่ก็แสดงว่าเป็นคนที่รู้จักหากัลยาณมิตรอันนี้เป็นตัวเด็กเองหรือตัวคนนั้นเองที่ไปหากัลยาณมิตรหาแหล่งความรู้หรือรู้จักเลือกหาแบบอย่างที่ดีอย่างว่าดูโทรทัศน์ก็รู้จักเลือกรายการที่ดีดูนะแล้วก็รู้จักเอาอย่างคนที่เขาดีอย่างนี้เรียกว่าเด็กเนี่ยไปคบกัลยาณมิตรรู้จักเลือกอ่านหนังสือหาหนังสือดีๆอ่านดูโทรทัศน์รู้จักเลือกรายการดีๆให้ความรู้แล้วก็เอาอย่างคนที่เขาดีอย่างนี้แสดงว่าเด็กรู้จักเลือกคบกัลยาณมิตรนี่สองละแล้วก็สามก็คือเด็กเป็นกัลยาณมิตรของผู้อื่นนี่ไปช่วยคนอื่นไปเป็นพึ่งมิตรที่ดีแก่พวกของตนเองแก่เด็กๆนักเรียนด้วยกันนะไปช่วยแนะนำเขาให้ความรู้แก่เขาเป็นต้นเนี่ยสามขั้นนะฮะกัลยาณมิตรหนึ่งคนอื่นมาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้สองตัวเองรู้จักคบกัลยาณมิตรหากัลยาณมิตรสามตัวเองไปเป็นกัลยาณมิตรที่แก่ผู้อื่นในกรณีนี้ความมีกัลยาณมิตรที่ท่านประสงค์ที่ว่าจะเป็นบุพนิมิตแห่งมรรคหรือเป็นอรุ่งอรุณของการศึกษานี้หมายถึงข้อสองเป็นต้นไปต้องข้อสองถ้าเป็นข้อหนึ่งนี่ยังไม่เข้าหลักการนี้ก็คนอื่นไปเป็นกัลยาณมิตรให้แต่ตัวเองอาจจะยังไม่เอาด้วยก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยังเป็นหลักประกันไม่ได้ว่ามรรคจะมาหรอกถ้าเด็กได้แค่ว่ามีคนอื่นเป็นกัลยาณมิตรพ่อแม่ก็ดีพยายามตั้งใจครูอาจารย์ก็ตั้งใจสั่งสอนแนะนำแต่ก็เด็กก็ยังไม่เอาด้วยถ้าอย่างนี้ถือว่ายังไม่เข้าคุณสมบัตินี้ต้องได้ขั้นที่สองก็คือเด็กเองเนี่ยรู้จักเลือกหากัลยาณมิตรเป็นคนที่คบกัลยาณมิตรถ้าอย่างนี้แล้วจึงจะถือว่าเป็นบุพนิมิตแห่งมรรคแล้วก็มรรคจะเกิดแน่นอนเพราะเด็กเอาแล้วนี่อันนี้ต่อจากนั้นก็คือเด็กเมื่อเป็นผู้ที่รู้จักเลือกหากัลยาณมิตรตัวเองมีคุณสมบัติดีก็จะไปเป็นกัลยาณมิตรให้แก่ผู้อื่นต่อไปเรื่องกัลยาณมิตรนี่ก็ได้พูดมาเยอะตอนว่าได้ปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผ่านไปได้อันนี้ก็ไปข้อที่สองก็คือศีลสัมปทาถึงพร้อมได้ศีลก็บอกแล้วว่าศีลนั้นในภาษาพระถ้าพูดกันอย่างเคร่งครัดเป็นคุณสมบัติที่ตัวคนนะแต่ภาษาไทยนี้เอามาใช้เป็นภาษาชาวบ้านหมายถึงข้อปฏิบัตินะหรือข้อบัญญัติให้ปฏิบัติเช่นอย่างศีล227ของพระเนี่ยที่จริงไม่ใช่ศีล227ชื่อจริงคือสิกขาบทใช่ไหมสิกขาบทก็คือข้อฝึกหรือข้อศึกษาอันนี้เมื่อเราไปปฏิบัติตามข้อฝึกข้อศึกษานั้นแล้วเราจึงจะเป็นผู้มีศีลถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามสิกขาบทมันก็เป็นข้อฝึกอยู่อย่างนั้นอยู่ข้างนอกตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อใช้ให้ถูกต้องตามความหมายแท้จริงก็เป็นอันว่าศีลนี้ต้องมาเป็นคุณสมบัติที่ตัวคนซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสิกขาบทตั้งอยู่ในวินัย
สิกขาบททั้งหลายนี่ข้อฝึกทั้งหลายรวมกันก็เรียกว่าเป็นวินัยนะฮะวินัยนั้นก็เป็นตัวประมวลสิกขาบทประมวลระเบียบกฎเกณฑ์กติกาทั้งหมดของพระกับวินัยเน้นประกอบด้วยสิกขาบท227ข้อเฉพาะในปาติโมกข์แล้วมีสิกขาบทนอกปาติโมกข์ต่างหากอันนี้เมื่อเราตั้งอยู่ในวินัยนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีลศีลก็อยู่ที่ตัวคนแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองให้ตั้งอยู่ในวินัยนั้นอันนี้วินัยกับศีลก็เป็นอันว่าคู่กันวินัยอยู่ข้างนอกศีลอยู่ในตัวคนนะอันนี้ถ้ามันยังเป็นวินัยเป็นสิกขาบทเป็นข้อฝึกอยู่มันก็ยังไม่เข้าเป็นองค์บุพนิมิตของมรรคใช่ไหมต้องเด็กปฏิบัติตั้งอยู่ในวินัยเป็นผู้มีศีลนี่จึงเรียกว่าเป็นบุพนิมิตของมรรคใช่ไหมแบบเดียวกับกัลยาณมิตรเมื่อกี้แล้วตัวคนข้างนอกเขามาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เขามาสั่งสอนมาแนะนำแต่เด็กยังไม่เอายังใช้ไม่ได้ยังไม่เป็นบุพนิมิตของมรรคต้องเด็กเอาเป็นผู้คบกัลยาณมิตรข้อสองก็เช่นเดียวกันเป็นวินัยเป็นสิกขาบทอยู่ข้างนอกเด็กยังไม่เอาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้บุพนิมิตของมรรคต้องเด็กเอาก็เกิดเป็นศีลขึ้นมานะเอาละนี่ก็ทีนี้เราไปมองดูวินัยกันอีกทีหนึ่งวินัยเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นประมวลสิกขาบทนะก็เป็นพวกหนึ่งก็คือการจัดวางระบบนะการจัดระเบียบชีวิตว่าเราจะอยู่กันยังไงจะตื่นนอนเมื่อไรไปรับประทานข้าวเวลาไหนไปโรงเรียนเวลาไหนนะการจัดวางระบบทีนี้เพื่อจะให้มันจดจำได้ง่ายแล้วมีข้อมายืนยันเป็นหลักฐานอ้างอิงเป็นต้นจำได้ง่ายก็เลยมาเขียนขึ้นตกลงกันจัดวางยังไงก็มาเขียนขึ้นเป็นข้อกำหนดนะนี่ก็เป็นวินัยเหมือนกันตกลงว่าวินัยสองความหมายแล้วนะหนึ่งการจัดวางระเบียบระบบความเป็นอยู่ระบบสังคมกิจการสังคมจะเอายังไงจะอยู่กันยังไงอย่างนี้นะการจัดวางนี้ก็เรียกว่าวินัยสองก็ตัวข้อกำหนดที่มาเขียนมาวางกันขึ้นสำหรับหมายรู้สำหรับเป็นหลักฐานอ้างอิงสำหรับจดจำได้ว่าให้เอาอย่างนี้นะจัดวางกันอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าวินัยในความหมายที่สองสามการฝึกให้คนหรือควบคุมดูแลให้คนเนี่ยปฏิบัติไปตามนี้ไปตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ระเบียบที่วางไว้แล้วนี่ก็เรียกว่าวินัยตกลงได้สามความหมายแล้วนะวินัยความหมายที่หนึ่งก็ตัวการจัดวางระบบระเบียบสองก็คือข้อกำหนดมาเทียบได้คำว่ากฎหมายใช่ไหมอย่างกฎหมายนี่ก็เป็นวินัยในความหมายที่สองและสามการดูแลการฝึกคนให้ปฏิบัติได้ตามระเบียบข้อกำหนดนั้นอันนี้ได้แก่อะไรได้แก่การปกครองถูกไหมเพราะนั้นวินัยนี่ความหมายกว้างการปกครองกับกฎหมายนี่คู่กันนะคนจะปกครองได้ก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกากฎหมายเป็นเครื่องมือใช่ไหมกฎหมายมีไว้เรามาดูแลคนให้ปฏิบัติตามควบคุมจะให้เป็นไปตามนั้นฝึกคนให้ปฏิบัติตามนั้นก็เรียกว่าเป็นการปกครองก็เป็นวินัยเนี่ยต้องใช้กฎหมายใช่ไหมวินัยการปกครองก็อาศัยกฎหมายใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือการปกครองที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือการปกครองโดยฝึกคนหรือช่วยคนให้ฝึกโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือฝึกทำให้คนในฝึกฝนพัฒนาตนมองกฎหมายนี่เป็นเครื่องมือฝึกตัวจะได้ไม่รู้สึกว่าบังคับบีบคั้นกันก็ต้องมีความรู้เข้าใจว่ากฎหมายนี่บัญญัติเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ร่วมกันเพื่อความอยู่ดีเพื่อชีวิตที่ดีงามสังคมดีงามนะแล้วก็เมื่อเห็นคุณค่าประโยชน์แล้วตั้งใจปฏิบัติตามเป็นการฝึกคนก็จะมีใจยินดีมีความสุขสุขภาพจิตดีแต่ถ้าการปกครองเป็นการบังคับคนให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะถ้าอย่างนี้แล้วสุขภาพจิตเสียและจะเกิดความรู้สึกขัดแย้งในใจอาจจะเป็นปฏิปักษ์คิดจะละเมิดอยู่เรื่อยการปกครองแบบนี้จะใช้อำนาจต้องบังคับกันใช่ก็ต้องเน้นการลงโทษนี่ในพุทธศาสนานี่ท่านให้มองวินัยนี่เป็นเครื่องฝึก
นั้นก็การปกครองก็จะเป็นเครื่องมือของการศึกษาก็คือเป็นการที่ว่าดูแลให้เขาได้ฝึกตนนะพัฒนาตนเองขึ้นไปการปกครองที่ดีในความหมายพุทธศาสนาเป็นการที่ช่วยให้คนฝึกฝนพัฒนาตนถ้าการปกครองกลายเป็นการบังคับควบคุมใช้อำนาจก็แสดงว่าเป็นการปกครองที่ไม่ได้ผลดีไม่ตรงตามความหมายในพุทธศาสนานะฮะอันนี้ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าการปกครองนั้นอาจจะมาเน้นในแง่ของการใช้อำนาจมากเอาแล้วครับเป็นอันว่านี่คือวินัยนะฮะได้ความหมาย3อย่างทีนี้วินัยนี่เพื่อจะให้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีงามมีปัญญาเข้าใจแล้วจะได้ฝึกตนเองต้องมองวินัยว่าไม่ใช่การบังคับนะวินัยก็เป็นเครื่องฝึกคนอย่างที่ว่าแล้วนอกจากเป็นเครื่องฝึกคนแล้วมันมีความหมายลึกลงไปอีกก็คือว่ามันเป็นเครื่องจัดสรรโอกาสวินัยนี่เป็นเครื่องจัดสรรโอกาสนะทำไมจึงว่าเป็นเครื่องจัดสรรโอกาสยกตัวอย่างบ่อยๆเอาง่ายๆในบ้านของเราหรือในที่อยู่ในศาลาเนี่ยลองไม่มีวินัยนะไม่มีการจัดวางระเบียบระบบไม่ว่าคนก็ตามสิ่งของวัตถุก็ตามยกตัวอย่างเก้าอี้โต๊ะเป็นต้นเราไม่จัดระเบียบระบบโดยมีความมุ่งหมายตั้งทิ้งเกะกะไปหมดนะสมมติว่ามีเก้าอี้สัก25ตัวนี่เกะกะไปหมดนะไม่มีความมุ่งหมายว่ามันจะอยู่ที่ไหนไม่มีการจัดระเบียบระบบเต็มไปหมดนี่เราจะทำอะไรไม่สะดวกเลยในศาลานี้แค่เดินออกไปจะเดินจากนี่ไปถึงประตูนี่เตะโดนชนเก้าอี้กว่าจะไปถึงประตูได้นี่เจ็บด้วยแล้วก็เสียเวลาด้วยเนี่ยหลายนาทีกว่าจะไปถึงทีนี้ถ้าเราจัดระเบียบระบบเราก็รู้ความมุ่งหมายว่าเราจะให้อยู่ดีตรงนี้เป็นช่องว่างที่จะทำงานอย่างนั้นงี้นะเก้าอี้นี่มาอยู่ที่นี่คนจะได้นั่งได้สะดวกอะไรเงี้ยมีความมุ่งหมายเกิดขึ้นแล้วก็จัดระเบียบระบบให้สนองความมุ่งหมายนั้นตอนนี้เรารู้เลยว่าไอ้ส่วนนี้เป็นทางเดินจะต้องไปที่ประตูเราก็ไม่วางเวลาเราจะเดินจากจุดนี้ไปที่ประตูนี่เดินปลูดเดียวถึงเลยใช่ไหมนี่ฉะนั้นวินัยนี่เป็นการจัดสรรโอกาสทำให้ชีวิตและกิจการของสังคมนี้ดำเนินไปได้ดีถ้าเราไม่มีวินัยแล้วทุกอย่างติดขัดวุ่นวายไปหมดนะยิ่งงานอะไรที่มันมีความสำคัญนะแล้วก็ต้องการความรวดเร็วเป็นต้นประสิทธิภาพความฉับไวเนี่ยวินัยจะเข้ามาอย่างเต็มที่เลยนะอย่างหมอจะผ่าตัดนี่ความเป็นความตายของคนไข้ถ้าทำอะไรเสียเวลานิดเดียวนี่อาจจะไม่ทันการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีการวางวินัยกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะเช่นว่าพยาบาลที่ส่งเครื่องมือให้หมอจะต้องมีลำดับแน่นอนเลยจนกระทั่งว่าหมอนี่ไม่ต้องดูพอใช้อันนี้เสร็จอันนั้นต่ออันนั้นต่อใช่ไหมถ้าลองส่งเครื่องมือผิดนี่ไม่แน่นะคนไข้จะตายเลยก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นวินัยนี่คือการจัดระเบียบระบบเพื่อให้การทำกิจการงานนั้นได้สำเร็จผลได้ดีคือการจัดสรรโอกาสเพราะนั้นสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ในกรณีของหมอผ่าตัดซึ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามระเบียบที่วางไว้อย่างแน่นอนและฉับไวแล้วมัวไปวางเครื่องมือไว้20 ชิ้น เต็มไปหมดพอหมอจะเอานะหยิบเลือกดูกว่าจะได้พอดีคนไข้ตายเพราะฉะนั้นสำคัญมากวินัยหรืออย่างทหารไปรบใช่ไหมเราไม่มีวินัยสิอาจจะพาให้กองทัพทั้งกองนั้นถึงกับความพินาศตายกันเป็นร้อยเป็นพันเลยเพราะนั้นยิ่งสิ่งที่ทำนี้ต้องการความฉับไวความแม่นยำนี่วินัยยิ่งต้องเข้ามาอันนั้นในสังคมทั้งหมดก็เช่นเดียวกันถ้าอะไรแต่อะไรไม่เป็นระเบียบและสำระสายวุ่นวายไปหมดนี่กิจการอะไรแต่อะไรทำไม่สำเร็จไม่เป็นไปได้ดี เนี่ยก็แค่ในท้องถนนนี่ไม่มีวินัย
นะการจัดระบบระเบียบในการเดินรถไม่ดีหนึ่งเราต้องมีไฟแดงไฟเขียวก็เพราะว่าต้องการวินัยเมื่อมีวินัยปั๊บเกิดโอกาสเลยใช่ไหมถ้าไม่งั้นรถมี50,000 คันหรือ1,000 คันนี่ไปไม่ได้สักคันหนึ่งติดหมดพอจัดมีวินัยขึ้นมาให้มีไฟเขียวไฟแดงฝ่ายไหนหยุดฝ่ายไหนไปมันก็ไปได้เลยนะเพราะนั้นการจัดวินัยก็ทำให้เกิดโอกาสในการที่กิจการของชีวิตหรือสังคมจะดำเนินไปได้นะอันนี้ถ้ายิ่งมีวินัยดีในท้องถนนนี่แทนที่รถจะติดนะหรือติดแทนที่จะติดมากไปไม่ได้เลยมันก็ยังมีทางไปได้นั้นวินัยนี้จะช่วยสังคมเป็นอย่างมากสังคมไหนไม่มีวินัยสังคมนั้นจะติดขัดอะไรต่ออะไรจะไม่คล่องตัวไม่เป็นไปได้ดีหรือวินัยที่มองออกไปให้เห็นกว้างขึ้นก็ความระสำระสายในสังคมถ้าคนไม่ประพฤติตามหลักนะในการเป็นอยู่ร่วมกันให้ดีละเมิดต่อชีวิตทรัพย์สินกันไปไหนก็ไม่ปลอดภัยนะคนก็เกิดความหวาดระแวงแหละนะจะไปถนนนั้นนะถิ่นนี้ไม่ได้นะมีโจรผู้ร้ายเยอะเกิดมีกิจการต้องทำธุระต้องทำไม่กล้าไปซะแล้วเสียงานเสียการหรือว่าไปได้เฉพาะในเวลากลางวันกลางคืนไปไม่ได้เอาอีกก็ทำให้เกิดความติดขัดในสังคมนี้ถ้าหากว่ามีวินัยดีคนตั้งใจประพฤติตามกติกาสังคมนะก็อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยดำเนินกิจการอะไรจะอะไรไปได้ดีหมดนะจะไปไหนธุระที่ถนนไหนเวลาไหนไปได้หมดกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวอย่างนี้สังคมอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขกิจการดำเนินไปได้ดีนี้ถ้ามันเกิดความติดขัดอย่างที่ว่าถิ่นนี้ไปไม่ได้นะหรือไปไม่ได้เวลานั้นธุรกิจการงานเสียนะเศรษฐกิจก็ไม่เจริญงอกงามเกิดความเสียหายกับเศรษฐกิจทันทีเลยใช่ไหมเพราะนั้นนี่แหละวินัยเนี่ยคือการจัดสรรโอกาสที่เรามีวินัยขึ้นก็เพื่อจัดสรรโอกาสนี้เพราะฉะนั้นวินัยเป็นเบื้องต้นเลยชีวิตของคนสังคมเนี่ยจะดำเนินไปได้ดีต้องวางฐานนี่ก่อนจัดอันนี้ให้ดีจัดสรรโอกาสสภาพความสัมพันธ์ในสังคมเนี่ยหรือว่าระเบียบชีวิตของตัวเองเนี่ยให้มันดีซะก่อนพอได้อันนี้แล้วโอกาสเกิดขึ้นทีนี้แหละการพัฒนาชีวิตการดำเนินกิจการเป็นไปได้เพราะนั้นท่านจึงวางเรื่องศีลไว้เป็นข้อที่2ใช่ไหมต้องอยู่ตอนต้นๆแล้วถ้ามองในแง่หนึ่งมันจะเริ่มจากนอกเข้ามาที่ข้างในเรื่อยกัลยาณมิตรนั่นเกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะอยู่ข้างนอกตัวเราเนี่ยเราไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนมนุษย์นะเราได้ประโยชน์จากเขากัลยาณมิตรเนี่ยได้ประโยชน์จากคนอื่นสามารถเอาประโยชน์จากเพื่อนมนุษย์จากสิ่งแวดล้อมได้คนไหนนี่ไม่รู้จักเลือกหากัลยาณมิตรนี่เป็นคนที่สูญเสียโอกาสของตนเองคืออยู่ในสังคมนี่แทนที่จะได้ประโยชน์จากสังคมจากสิ่งแวดล้อมจากผู้คนอื่นไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมคนที่รู้จักเลือกคบหากัลยาณมิตรก็ได้ข่าวสารข้อมูลความรู้ได้ตัวอย่างที่ดีนี่เป็นคนที่รู้จักเอาประโยชน์จากสังคมจากเพื่อนมนุษย์จากสิ่งแวดล้อมอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกัลยาณมิตรนี่พอมาถึงศีลนี่มาอยู่ที่ตัวแล้วก็คือรู้จักดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมให้ดีก็เป็นการจัดสรรโอกาสอย่างที่ว่านะชีวิตตัวเองมีวินัยไหมรู้จักจัดเวลาเป็นไหมนะอย่างนี้เป็นต้นพอจัดเวลาเป็นปั๊บถ้าวันหนึ่งได้งานเยอะถ้าไม่รู้จักจัดเวลานี่วันหนึ่งบางทีไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยเสียไปเปล่าๆนะพอจัดเวลาเป็นนี่ได้งานเยอะแยะเลยนะนั่นอย่างนั้นก็เป็นฐานของการพัฒนานอกจากจัดระเบียบชีวิตตนเองก็จัดระบบความเป็นอยู่กับผู้อื่นให้ดีตัวเองก็ไม่ต้องหวาดระแวงภัยนะถ้าทุกคนประพฤติดีงั้นสังคมก็เรียบร้อยก็สบายใจนะเท่ากับเปิดโอกาสให้ชีวิตของตัวพร้อมที่จะเดินหน้าในการพัฒนาแล้วนะเอาแล้วนะจากกัลยาณมิตรที่อยู่ข้างนอกเอาประโยชน์จากเขาแล้วเอาประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมมาที่ตัวเองจัดระบบชีวิตของตัวเองกายวาจานี้ให้ดีซะระบบความสัมพันธ์แม้แต่การคบหากับผู้อื่นถ้าเรามีพฤติกรรมกายวาจาที่ดีคนอื่นเขาก็อยากจะมาเกี่ยวข้องอยากจะมาสัมพันธ์อยากจะมาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีศีลนะคนอื่นเขาไม่กล้าเขาไม่ไว้ใจเขาไม่แน่ใจอย่างน้อยเขาก็หลีกไปก่อนละใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ประโยชน์เพราะนั้นเอาละครับศีลนี่เข้ามา
ที่ตัวแล้วนะแต่ยังอยู่ด้านกายวาจายังอยู่เรียกว่าด้านนอกแต่เป็นการเตรียมพื้นฐานการจัดสรรโอกาสชีวิตไว้แล้วเพราะฉะนั้นต้องมีอันนี้เชื่อทั้งชีวิตและสังคมไปได้ดีวินัยจึงเป็นการจัดสรรโอกาสนะอันนี้คนที่เข้าใจความมุ่งหมายของวินัยอย่างนี้แล้วก็จะมีความยินดีมีความพอใจเต็มใจมากขึ้นในการปฏิบัติตามวินัยอย่างน้อยมองเห็นว่าแหมมันไม่ได้อย่างใจก็ยังมองว่านี่เป็นเครื่องฝึกตัวเองนะก็พอมองว่าเป็นเครื่องฝึกก็มีความเต็มใจที่จะทำแล้วตัวเองก็รู้สึกว่าได้ก็มีความสุขแล้วต่อไปวินัยพอเราประพฤติไปจนชินนะเราไม่รู้มีความรู้สึกที่จะต้องฝึกตัวเองเราจะมองแต่เพียงว่ามันเป็นเครื่องหมายรู้ร่วมกันในการอยู่ร่วมสังคมในการที่จะอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีเครื่องหมายรู้ว่าเราจะทำไงกันเมื่อไรเวลาไหนทำกันอย่างไรแล้วสังคมมันจึงจะอยู่ร่วมกันได้ดีฉะนั้นคนที่มีปัญญารู้เข้าใจความมุ่งหมายของวินัยหรือกฎหมายอย่างนี้แล้วสบายกฎหมายนี่ถ้าว่าไปลองตีความกฎข้อกำหนดหมายที่ให้หมายรู้กันก็ไม่ได้มีความหมายเป็นเครื่องบังคับอะไรเป็นข้อกำหนดที่หมายรู้กันว่าเอางี้นะเราอยู่ร่วมกันในสังคมเอางี้นะนี่คือผู้ที่เป็นอารยชนพัฒนาแล้วจะมองกฎหมายหมายถึงกฎหมายที่วางไว้ได้ดีนะอย่าไปเอากฎหมายร้ายนะถ้ากฎหมายเนี่ยตั้งมาด้วยเจตนาไม่ดีไม่บริสุทธิ์ไม่มีปัญญาเราก็ต้องแก้ไขทีนี้กฎหมายที่ดีเนี่ยมันจะเป็นกฎหมายประเภทที่เป็นข้อกำหนดสำหรับหมายรู้ร่วมกันว่าเราอยู่ร่วมกันจะเอายังไงเพื่อจะให้เกิดโอกาสในการมีชีวิตและทำกิจการงานอย่างที่ว่าไปแล้วดังนั้นพระอรหันต์ก็ต้องมีวินัยก็ต้องมีกติกาเพราะว่าคนตั้งแต่2 คนขึ้นไปนี่เวลามาอยู่ร่วมกันแล้วถ้าไม่มีกติกาข้อกำหนดแล้วมันจะทำให้กิจการไม่ดำเนินไปได้ดีนะยังอยู่2 คนก็ต้องตกลงกันว่าเราจะมารับประทานอาหารกันเวลาไหนใช่ไหมถ้าเราจะอยู่ด้วยกันนี่ถ้าไม่มีข้อกำหนดไม่มีกติกาวางไว้ก็ยุ่งสิเดี๋ยวคนนั้นมารอคนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวไปตามคนนั้นไปไหนกันวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรนั่นตั้งแต่2 คนขึ้นไปแม้แต่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องมีกติกาคือต้องมีวินัยก็เพื่อเป็นเครื่องหมายรู้ร่วมกันในการที่ว่าเราอยู่ร่วมกันเราจะทำกิจการกันยังไงเมื่อไรอย่างไรใช่ไหมเพราะนั้นจึงยกตัวอย่างบ่อยๆอย่างพระอรหันต์มาอยู่ร่วมกันปั๊บสมมติว่า10 องค์ก็ต้องมีกติกาในการอยู่ร่วมกันแล้วนะเอานะเรานะ6:15 ออกบิณฑบาตเอาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าไม่มีกติกามากๆเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นใช้ตีละครั้งนะตีละครั้งถ้าตี3 ครั้งหมายความว่าให้มาประชุมกันมีญาติโยมมานั่นหรืออย่างนี้นะมาทำบุญสมมติอย่างนั้นถ้าหากว่า5 ครั้งตีละครั้ง5 ครั้งหมายความว่ามีพระภิกษุองค์หนึ่งอาพาธให้มาช่วยกันหน่อยหรืออะไรอย่างนี้นะหรือว่ามีตีอะไรกี่ครั้งหมายถึงว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นต้องให้มาประชุมกันรีบด่วนเพื่อแก้ปัญหาตีเท่านั้นครั้งหมายความว่ามาทำวัดสวดมนต์อะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยกติกาสำหรับเป็นวินัยเนี่ยสำหรับหมายรู้เท่านั้นเองเพื่อจะให้ชีวิตความเป็นอยู่ร่วมกันนั้นมันได้ผลดีใช่ไหมดังนั้นมันจะไม่มีความหมายเป็นการบังคับหรือเป็นการฝืนใจหรือแม้แต่ต้องฝึกเลยนะแต่ถ้าคนที่ยังไม่คุ้นนี่ก็อาจจะต้องฝึกนี่ถ้าคนไม่เข้าใจความมุ่งหมายเลยจะมองไอ้พวกกติกาวินัยกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องบังคับไปเลยใช่ไหมเพราะมันไม่ได้อย่างใจก็นี่ก็เป็นเรื่องของการมองความหมายของวินัย3 ขั้น1คนที่ไม่มีปัญญาเอาแต่ใจตนอยู่ด้วยตัณหามองเป็นเครื่องบังคับ2คนที่มีปัญญาเข้าใจความมุ่งหมายแต่ว่ายังพัฒนาตนไม่ได้เต็มที่จิตใจของตนยังอยากจะได้อย่างใจอยู่แต่ว่ารู้เข้าใจว่ามันเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ควรจะทำก็จะฝึกตนเองมองเป็นเครื่องฝึก3ก็หมายถึงคนที่พัฒนาตนดีแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องตามใจตนเองนะเอาแต่ปัญญาเข้าว่าเห็นว่าสิ่งนี้ดีชอบด้วยเหตุผลก็ปฏิบัติก็มองวินัยเป็นเครื่องหมายรู้ว่าเอาอย่างนี้อย่างนี้นะนี่แหละพระอรหันต์ก็จะอยู่ด้วยความเข้าใจแบบที่3มองวินัยในความหมายที่3แต่อย่างที่บอกแล้วว่ากฎหมายวินัยอะไรต่างๆนี้
ต้องมาจากปัญญาที่รู้เข้าใจความจริงเห็นคุณค่าประโยชน์ความมุ่งหมายในการที่ว่าเราจะวางวินัยทำไมสองก็มีเจตนาบริสุทธิ์มุ่งเพื่อประโยชน์ร่วมกันเพื่อความดีงามร่วมกันแล้วก็วางไว้ถ้าเป็นกฎหมายวินัยที่วางจากจิตใจไม่บริสุทธิ์เจตนาร้ายเพื่อเอาประโยชน์กับตนเองหรือกลั่นแกล้งผู้อื่นอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็หรือแม้มีเจตนาดีแต่ปัญญาไม่พอไม่รู้เข้าใจความจริงวางผิดวางถูกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเหมือนกันต้องคอยตรวจสอบกฎหมายเหล่านี้หรือกติกาเหล่านี้เพื่อจะให้ได้ผลสมบูรณ์คือเกิดจากปัญญารู้ความจริงแท้ทั่วตลอดและเกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์นะฮะก็ไปอ่านว่านี่เป็นเรื่องของศีลเมื่อเราได้ตั้งอยู่ในวินัยด้วยปัญญาเข้าใจอย่างนี้แล้วหรืออย่างน้อยก็มองเป็นเครื่องฝึกเราก็ฝึกตัวเองให้ปฏิบัติตามเราก็เป็นผู้มีศีลผู้มีศีลถ้าคนในสังคมนี้มีศีลโดยทั่วกันก็วินัยของสังคมก็เป็นไปได้ดีกฎหมายกติกาเป็นไปดีสังคมเรียบร้อยชีวิตของแต่ละคนก็มีโอกาสที่จะพัฒนากิจการของสังคมก็จะมีโอกาสที่ดำเนินไปได้ดีๆนี่เรียกว่าฐานดีแล้วนะแล้วทีนี้ก็ก้าวไปสู่ข้างในแล้วต่อไปคุณสมบัติข้อที่3นี่จะเข้าในตัวแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่เป็นลำดับหมดเลยนะเอาแล้วครับวันนี้3 ทุ่มเกือบครึ่งนะเพิ่งได้แค่2 ข้อนะพูดเยินเยอะเรื่อยนะเอาละครับก็ไว้ค่อยต่อข้อ3 4 5 6แล้วก็ข้อ7ก็พูดกันไปแล้วก็ไปขมวดท้ายอีกทีมีอะไรสงสัยไหมครับสำหรับวันนี้เคยได้ยินมาก่อนไหมเรื่องบุพนิมิตของมรรคนะฮะยังที่จริงก็เขียนออกมาหลายเล่มแหละพยายามเน้นเรื่องนี้มาหลายปีนะฮะในพวกหนังสือที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือแม้แต่ทั่วๆไปอย่างแสงเงินแสงทองของชีวิตที่ดีงามรุ่งอรุณของการศึกษาแล้วก็ไปอยู่ในเล่มเกี่ยวกับการศึกษาโดยตรงเพราะว่าถ้าไม่เอาใจใส่เรื่องบุพนิมิตของมรรคหรือรุ่งอรุณของการศึกษาเนี่ยจะทำให้คนเข้าถึงธรรมยากนะอยู่ๆก็ไปเริ่มมรรคเลยก็เราก็บอกแล้วว่ายอมรับว่ามรรคดีจำเป็นแล้วทำไงจะให้คนมาเข้ามรรคเราไม่พูดสักทีนะอยู่ๆจะให้เขามาเข้ามรรคได้ยังไงนะอันนั้นพระพุทธเจ้าท่านพระองค์ไม่ได้ทรงมองข้ามสิ่งเหล่านี้ตรัสไว้แต่ว่าชาวพุทธเองเนี่ยมองข้ามไปเองไม่เอาใจใส่นะหรืออย่างน้อยก็คือไม่ได้ศึกษาธรรมะเป็นระบบจะเป็นเรื่องที่เด็กคุณบอกคือการสอนตั้งแต่เล็กจนโตนะการสอนหยิบธรรมะแต่ละตัวเนี่ยมาให้เด็กเรียนแล้วไม่มีการเอาธรรมะมารวมเข้าไปหมดเป็นระบบไม่มีการมองเป็นระบบความสัมพันธ์ของธรรมะซึ่งตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงในธรรมชาติเพราะนั้นธรรมะเป็นระบบสิเพราะว่าตัวธรรมชาติความเป็นจริงในธรรมชาตินี่มันเป็นระบบความสัมพันธ์ของมันใช่ไหมธรรมะก็เอาความจริงในระบบของธรรมชาตินั้นมาเอามาใช้ประโยชน์เอามาสอนเอามาพูดกันแล้วก็ให้คนปฏิบัติเพื่อจะได้ประโยชน์จากระบบความเป็นจริงในธรรมชาติต้องให้มองเห็นภาพความจริงที่สัมพันธ์กันอย่างนี้ที่เรียนที่ศึกษาส่วนใหญ่ก็จะหยิบมาครูบาอาจารย์บางท่านก็จะหยิบมาแต่ละเรื่องเป็นหัวข้อเป็นหมวดไปนะโดยไม่ได้รู้ว่าหมวดไหนมันมายังไงมันตั้งอยู่ที่ไหนในระบบนี้ใช่ไหมทราบว่าเกิดเจ้ามีมาถึงเรื่องแสงแสงทองนี่ก็เยอะนะก็อยู่ในเล่ม19เนี่ยตัดแล้วตัดอีกในเล่ม19เนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเลยนะฮะแต่แปลกที่ว่าอยู่ที่เดียวนั่นแหละไม่มีที่อื่นอีกเลยแต่ว่าตัดบ่อยเหลือเกินตัดไปแล้วก็ตัดอีกตัดแล้วตัดอีกจนกระทั่งถ้าต้องไปหมายความว่าละไว้เลยหมายความว่าไม่เอาข้อความซ้ำมาใส่เนี่ยพอตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนี่โดยเฉพาะอัตตสัมปทาเนี่ยมันไม่มีที่อื่นเลยนะมามีแต่ที่นี่ส่วนข้ออื่นเราทำให้คน
ที่ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้งนี่ก็เลยมองข้ามก็มองข้ามไม่พูดถึงกันเลยอาจจะเป็นได้ว่าพุทธศาสนาตั้งแต่เข้ามาเมืองไทยไม่ได้เอามาพูดเลย ไม่เคยได้ยินแปลกเหมือนกันก็ตกลงว่าต้องเน้นเรื่องนี้ให้มากเพราะถ้าได้7ตัวนี้นะฮะก็พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองเมื่อแสงเงินแสงทองปรากฏแล้วไม่ต้องไปเรียกร้องว่าให้พระอาทิตย์ขึ้นมันขึ้นเองอย่างนั้นถ้าหากว่าธรรมะ7ข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นในตัวบุคคลแล้วมรรคก็มาโดยไม่ต้องไปเรียกร้องนั้นเราก็สบายใจสิใช่ไหมไม่ต้องไปเรียกร้องมรรคละให้รู้ว่ามรรคได้มีอะไรบ้างให้รู้เข้าใจไว้จะได้ไปปฏิบัติถูกแต่ข้อที่ต้องทำก็คือเจ้า7ตัวนี้ทำเจ้า7ตัวนี้แล้วมีขึ้นมาแล้วมรรคจะตามมาเองใช่ไหมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาอย
ดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนโชคช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาก็จะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น14 ค่ำเดือน 3วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์พระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมผ่านทางโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันได้แต่ท่านต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์ให้ได้ก่อนเมื่อดาวน์โหลดได้สำเร็จท่านจะได้รับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมทุกวันหนึ่งสามารถฟังได้ถึง6 เวลามีเวลา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 13 นาฬิกา 17 นาฬิกาและเที่ยงคืนหรือตี 1สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆนำรายการนี้ออกอากาศต่างเวลากันต่างสถานีกันถ้าเป็นตอน 9 โมงเช้ารับฟังได้ทางสถานีวิทยุวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เวลา 10 นาฬิกาฟังได้พร้อมกัน3 สถานีคือวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเวลา 11 นาฬิการับฟังได้อีกครั้งหนึ่งทางสถานีวิทยุวัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเครือข่ายธรรมะคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาตลอดจนถึงรับชมถ่ายทอดสดทาง YouTube ได้อีกด้วยในเวลา 11 นาฬิกาดังกล่าว
จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาบ่ายโมงตรง รับฟังรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทางสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101จากนั้นเวลา 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นรับฟังรายการนี้อีกหนึ่งรอบทางสถานีวิทยุวัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นกลางดึกเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งรับฟังได้อีกครั้งทางสถานีวิทยุวัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเครือข่ายธรรมะคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานี่คือช่องทางของการติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมผ่านแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยใครที่บอกผู้อื่นให้ดาวน์โหลดผู้ที่บอกนั้นได้บุญบอกหนึ่งได้บุญหนึ่งบอก10ได้บุญ10บอก100ได้บุญ100สาธุชนที่ตั้งใจแนะนำผู้อื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้บุญกันทุกคนญาติโยมวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็มีเรื่องเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเรานี่แหละมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังที่ผ่านๆมาก็ปรารภเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มีข้อธรรมะเล็กๆน้อยๆนำเสนอต่อพวกเรากันส่วนมากก็จะไม่ได้เป็นทางวิชาการเท่าที่ควรโยมจะเล่าประสบการณ์ของตนเองในเรื่องของการศึกษาและปฏิบัติเนี่ยให้ญาติโยมได้ฟังกันเพราะเชื่อว่าถ้าพูดหลักวิชาการแล้วญาติโยมก็จะหลับกันหมดคนที่จะหลับคนแรกเลยก็คือเด็กหญิงทอฝันนะหลับก่อนเลยน้องทอฝันหลับก่อนเพราะตอนไปฟังธรรมที่พระธาตุนาดูนี่ก็หลับคนแรกเลยเป็นธรรมดาโยมลูกๆหลานๆเยาวชนเด็กๆของเราเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังอยู่ในวัยกินวัยนอนพอตกค่ำมาแล้วก็ต้องหลับต้องพักแต่เขาก็สู้นะไปกับคุณยายคุณย่าไปตากน้ำค้างตากลมตากอากาศหนาวร่วมนอนอยู่กับย่ากับยายที่นั่งซอดแจ้งฟังธรรมอยู่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูกตเวทีคนหนึ่งนะโยมนะอนุโมทนาบุญกับหลานด้วยนะขอให้มีธรรมะในใจตลอดกาลเป็นเด็กดีมีศีลธรรมต่อเนื่องแล้วก็อย่าลืมบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์นะลูกท่องเอาไว้บ่นเอาไว้แล้วก็ชวนคุณยายท่องร้องกันตลอดขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดใครๆก็บอกว่าเป็นเสียงอาตมาเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมอ่ะหลายคนเจอที่ไหนเจอใครก็บอกว่าเสียงอาตมาเป็นคนร้องเองอาตมาก็ยืนยันบอกโยมไม่ใช่อาตมาแค่เสียงเขาเหมือนอาตมาเฉยๆคนนี้เป็นนักร้องอยู่ในแกรมมี่โกลด์นู่นโยมอาตมาไม่บอกชื่อหรอกเดี๋ยวโยมรู้คนนี้เขาแต่งเพลงเป็นเขาเรียกนะโปรดิวเซอร์ให้กับนักร้องต่างๆเขามีความสามารถอยู่ก็บอกชื่อโยมก็รู้สินะเป็นเจ้าหน้าที่และศิลปินในแกรมมี่โกลด์เขาร้องเพลงนี้ให้อาตมาไปขอให้พระอาจารย์มนตรา
จิตตภาโรจักษุวิปัสสนานิมิตใหม่สังเวชนียสถานเนี่ยให้ช่วยทำเพลงให้สักเพลงหนึ่งเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยก็ออกมาอย่างที่ญาติโยมได้ฟังกันนั่นแหละขอร่ำรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์มาใส่เป็นเนื้อร้องทำนองดนตรีออกมาเป็นบทเพลงให้พวกเราได้ฝึกร้องกันให้ได้ทุกคนเพราะสิ่งที่ทางรายการอัญเชิญมาเป็นเนื้อร้องทำนองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองไทยเรานักหนาขอบอกเลยว่าสำคัญมากแต่พวกเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นความสำคัญกันเท่าไหร่จึงไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจกันนักแต่เอาละอย่างน้อยก็ได้พูดได้บอกได้แนะให้ญาติโยมพุทธบริษัทของเราได้รู้กันแล้วได้ทราบกันแล้วส่วนเราจะช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดกันต่อไปหรือไม่นั้นอาตมาก็ไม่สามารถจะไปบีบบังคับญาติโยมได้ก็คงแต่จะรอให้ญาติโยมมีจิตสำนึกขึ้นมากันด้วยตัวเองอาตมานั้นคงไม่มีบารมีพอที่จะชักจูงจิตใจของญาติโยมให้มาทำตามที่อาตมาได้บอกได้รณรงค์อยู่ในเวลานี้ได้ก็คงต้องรอจังหวะโอกาสเวลาที่ญาติโยมจะเห็นจะรู้จะสัมผัสจะได้กระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละญาติโยมจึงจะกุลีกุจอรีบมาขอมาท่องมาจำกันถ้าเป็นภาษิตโบราณเขาบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำลายเขาว่างั้นนะอันนี้เป็นอุปมาเฉยๆโยมอุปไมยก็คือเมื่อเราจะสูญเสียเอกราชแล้วนั่นแหละเราจึงจะวิ่งรี่กันเข้ามาแล้วก็มาท่องมาเร่งท่องกันทำอะไรมันสายไปแล้วโยมถึงเวลานั้นไม่ต้องไปท่องแล้วหมดโอกาสเพราะทางรายการเนี่ยเน้นแล้วบอกพวกเรามานมมานานแล้วบอกให้รีบท่องรีบทำกันนะเผยแพร่กันนะบอกลูกหลานสอนลูกหลานกันนะบอกมานานแล้วแต่โยมไม่ใส่ใจกันเองพอถึงเวลาหนึ่งในอนาคตมีคนเข้ามาทำลายสิ่งเหล่านี้ของบรรพชนของเราบิดเบือนของบรรพชนเราจนเกิดเป็นปัญหาขึ้นในสังคมนั่นแหละเราจะวิ่งรี่มาท่องมาบ่นมาจำมาอะไรมันไม่ได้แล้วโยมมันสายเกินไปนี่แหละเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักดีกว่าไปวักน้ำที่มันอยู่ในทรายโยมไปวักน้ำในทรายเนี่ยจะได้กินน้ำไหมล่ะโยมทรายน่ะในทรายแห้งๆมันมีน้ำไหมโยมไม่มีก็มันกินไม่ได้อ่ะต้องไปคั้นทรายให้เป็นน้ำก่อนถึงจะกินได้แล้วใครจะทำอย่างนั้นล่ะโยมนี่แหละคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงประเทศไทยและคนไทยของเราที่ประมาทกันอยู่คือเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งต้องรีบอะไรเลยธงชาติก็เป็นธงชาติปลิวสวัยกันดีอยู่แล้วแล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่าหมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วจะต้องไปดิ้นรนขวนขวายไปท่องไปจำกันให้มันเหนื่อยทำไมหลายคนคิดกันแบบนี้พูดกันแบบนี้โยมนี่แหละเขาเรียกว่าตกอยู่ในความประมาทพระพุทธเจ้าตรัสยืนยันเอาไว้ว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทคือหนทางแห่งความตายมัจจุโนความตายญาติโยมเพราะฉะนั้นเราจะประมาทกันอย่างนี้ต่อไปหรือเราจะเร่งขวนขวายดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทตามที่ทางรายการได้แนะนำอันนี้เลือกได้
อยู่ที่ทุกคนนะไม่ได้อยู่ที่อาตมานะโยมอาตมาเป็นเพียงแค่ผู้ส่งสารให้เฉยๆไปนำสารมาจากพระองค์ท่านคือพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้เนี่ยอาตมาก็อัญเชิญมาแล้วก็นำมามอบให้โยมญาติโยมท่านใดเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เห็นความสำคัญโยมก็บอกลูกสอนหลานให้ท่องให้บ่นอะไรต่างๆอย่างน้องทอฝันหลานทอฝันเนี่ยเห็นไหมคุณย่าคุณยายเนี่ยก็มีความรับผิดชอบมากสอนลูกสอนหลานเนี่ยให้พูดชัดเจนเลยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นเห็นไหมเด็กๆก็จำได้สนิทแล้วเขาก็ไปพูดที่ไหนไปแสดงออกที่ไหนเขาก็ดำเนินการได้โดยไม่เคอะเขินมีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่เคยท่องเคยบ่นไม่เคยแม้กระทั่งรู้ก็ต้องเป็นธรรมดาที่เขาจะต้องเหนียมอายเคอะเขินไม่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสุดท้ายก็ทิ้งกันหมดเพราะความไม่มีความมั่นใจนั่นแหละอาตมาจึงพยายามสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยเป็นอันดับแรกที่ฟังรายการอยู่นี่แหละถ้าเราไม่เริ่มที่เราก่อนมันจะไปถ่ายทอดไปที่คนอื่นได้ไหมเล่ามันไม่ได้หรอกโยมนะอาตมาว่ายังน้อยนะเนี่ยยังมีคนใส่ใจน้อยเรื่องเนี้ยนะอาตมาก็จะไม่พูดเยอะก็คิดว่าญาติโยมก็โตกันแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วล่ะคิดว่าสักวันหนึ่งก็จะรู้เองว่าสิ่งที่มารณรงค์ให้พวกเราได้ช่วยกันเนี่ยโยมจะเห็นคุณค่าเมื่อเวลานั้นมาถึงเองแหละอาตมาคงไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายถือว่าได้ทำหน้าที่สำเร็จไปแล้วคือได้ให้ข้อมูลกับญาติโยมไปแล้วว่ามันมีเหตุอย่างนี้นะแล้วพวกเราจะต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกันปกป้องช่วยกันถ่ายทอดช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันทำรงรักษาไว้แบบนี้นะแล้วก็แนะนำวิธีการไปหมดแล้วแล้วทีนี้ถ้าพวกเราไม่ดำเนินการไม่ปฏิบัติมันก็เป็นที่พวกเรานะไม่ได้เป็นที่อาตมานะโยมอาตมาแค่ส่งสารเฉยๆจะทำไม่ทำจะรณรงค์ต่อหรือไม่ต่อก็มันอยู่ที่พวกเราทุกคนนะก็อย่ามาโทษอาตมานะโทษไม่ได้เลยแหละเพราะอาตมาเป็นคนรู้เหตุการณ์มาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับธงชาติของเราแล้วก็นำมาบอกพวกเราแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นแบบนี้อย่างนี้เวลานี้ที่ไหนยังไงบอกหมดแล้วนะแล้วก็ชวนพวกเราเนี่ยให้ช่วยกันป้องกันด้วยวิธีการกล่าว2ประโยคและให้ท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ให้ได้ก็รณรงค์มาเป็นระยะเวลาหลายปีเรื่องนี้คิดว่าน่าจะพอสมควรแก่เวลาแล้วเนาะโยมเนาะพวกเราก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะเราก็จำกันได้แล้วรู้กันแล้วอะไรแล้วนะแต่ว่าเมื่อเรารู้แล้วเราได้กระทำต่อไหมหรือว่านั่งกันเฉยๆเก็บเอาไว้อมพนำกันเอาไว้ไม่แสดงออกไม่ได้พูดให้ใครได้ยินหรือเปล่าหรือได้ยินอยู่คนเดียวอันนี้ไม่ทราบนะแต่ละท่านย่อมรู้ตัวเองกันหมดแล้วว่าเมื่อได้ไปแล้วเอาไปทำอะไรกันเอาไปถ่ายทอดให้ลูกหลานเยาวชนต่อไหมให้ผู้อื่นต่อไหมหรือว่าเก็บเงียบเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยพวกเราก็รู้กันเองแหละไม่มีใครเขารู้พวกเรากันหรอกนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานะอาตมาได้ทำหน้าที่ไปแล้วโยมเอาละทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาสาระที่ทางรายการจะมาปรารภและนำเสนอต่อท่านผู้ฟังกันในเดือนมกราขออภัยในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะโยมไม่ใช่เดือนหน้าขออภัยนะมีกิจกรรมวางศิลาฤกษ์สร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามพูดง่ายๆก็คือว่าจะมีงานวางศิลาฤกษ์
สร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามที่วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยงานเขาจะจัดระหว่างวันที่18ถึง22กุมภาพันธ์นู่นแหละประมาณเลยกลางเดือนไปนิดนึงตรงกับวันพุธวันเริ่มงานนะ18แล้วก็ไปสิ้นสุดลงในวันอาทิตย์22กุมภาพันธ์วันพิธีวางศิลาฤกษ์เขาจะใช้วันเสาร์ที่21กุมภาพันธ์นะโยมใครจะมีส่วนร่วมสร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามที่วัดศรีอุดมวงศ์โยมสามารถโทรศัพท์เข้าไปร่วมบุญได้หรือจะสอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์0894404968วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยน่าจะสร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามแล้วใครจะร่วมบุญเป็นกองทุนต่างๆก็โทรศัพท์เข้าไปร่วมบุญกันได้อีกงานหนึ่งก็คือช่วงต้นเดือนมีนาคมเป็นงานช้างโดยเฉพาะและเป็นโดยเฉพาะเจาะจงด้วยจะต้องเป็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่ทำพิธีได้อย่างถูกต้องตามโบราณประเพณีที่ถือกันมาเพราะเป็นเจ้าของประเพณีนี้มาตั้งแต่ครั้งบรรพชนในอดีตหลายชั่วโคตรหรือพูดกันง่ายๆว่าเป็นหลายพันปีมาแล้วก็ว่าได้ญาติโยมตั้งแต่ยุคที่โลกมนุษย์เรามีป่ามีคนป่าเนี่ยคนเหล่านี้ก็อุบัติขึ้นมาแล้วก็ได้มาทำอะไรๆแบบนี้แล้วโยมก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติขึ้นมาซิอีกด้วยซ้ำไปชนชาติพันธุ์กลุ่มนี้ยังเหลืออยู่ในโลกและมีอยู่ในที่เดียวที่รวมกันเป็นคนหมู่มากแล้วก็ยังรักษาประเพณีดั้งเดิมแบบโบราณเอาไว้ได้ชนกลุ่มนี้ก็คือชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชื่อว่ากุยกอไก่สระอูยอยักษ์และชนชาติพันธุ์ที่มีชื่อว่าสวยสอเสือไม้เอกวอแหวนยอยักษ์สองชนชาติพันธุ์เนี้ยคือเชื้อสายเดียวกันเลี้ยงช้างมาด้วยกันทำได้แบบเดียวกันแต่ชนชาวกุยนั้นเขารักษาความมั่นคงของประเพณีโบราณไว้ได้ดีกว่าเหนียวแน่นและมั่นคงมากกว่าด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆที่พร้อมกว่าเขาจึงรักษามาได้จนถึงวันนี้แล้วดีด้วยและในวันที่7 8 9มีนาคมที่จะถึงเดือนหน้าเนี่ย7 8 9มีนาคมสถานที่แห่งนี้จะประกอบพิธีแบบโบราณดั้งเดิมที่สืบสานกันมานับเป็นพันๆหลายพันปีมาแล้วโยมนั่นก็คือพิธีไหว้ครูปู่ประกำช้างเป็นอย่างไรมีแบบแผนวิธีการอย่างไหนไปสัมผัสได้ด้วยตัวของท่านเองที่วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์7 ถึง 9มีนาคมนะโยมนะจดหมายเลขโทรศัพท์เพื่อสอบถามรายละเอียดกับเจ้าอาวาสไว้สักนิดหนึ่งเพื่อท่านจะได้ตอบคำถามที่โยมข้อสงสัยต่างๆได้นะโทรไปที่หมายเลข064 228 2440
พระครูสมุหารปัญญาทโรอันนี้ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีความสนิทชิดเชื้อกันอีกรูปหนึ่งเพราะเป็นชนเชื้อสายเดียวกันญาติโยมฝ่ายพ่อของอาตมาเนี่ยเป็นส่วยเลี้ยงช้างฝ่ายท่านพระครูสมุหารก็เหมือนกันเป็นกุยเลี้ยงช้างจริงๆแล้วเป็นชนเชื้อชาติเผ่าเดียวกันนี่แหละแต่มาเปลี่ยนชื่อกันในภายหลังเพราะเหตุการณ์บ้านเมืองบางอย่างในสมัยอดีตจริงๆเหมือนกันเลยเชื้อเดียวกันโยมนะเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์เลี้ยงช้างมาก่อนก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของตระกูลอย่างหนึ่งที่ยังมีคนสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมประเพณีแบบดั้งเดิมโบราณรุ่นปู่ย่าตาทวดของเราเอาไว้ได้ต้องยกให้พี่น้องชาวกุยเหล่านี้นะโยมเพราะฉะนั้นวันที่7 8 9มีนาคมจองรีสอร์ทกันไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะไม่มีให้พักกันนะเตือนแล้วนะโยมใครที่จะไปเนี่ยรีบจองรีสอร์ทที่อยู่ในอำเภอท่าตูมอำเภอจอมพระโยมโทรศัพท์ไปได้เลยไปค้นหาใน Google ที่พักในอำเภอจอมพระที่พักในอำเภอท่าตูมรีสอร์ทนั้นรีสอร์ทนี้ก็ว่าไปเพราะว่า2อำเภอเนี่ยอยู่ใกล้กันอำเภอเมืองก็อยู่ใกล้นะโยมอำเภอเมืองในบางพื้นที่ก็อยู่ใกล้อำเภอท่าตูมเหมือนกันก็ลองติดต่อดูนะอันนี้เป็นกิจการงานแบบดั้งเดิมแบบโบราณงานไหว้ครูปู่ประกำช้างซึ่งเป็นพิธีใหญ่พิธีสำคัญเป็นพิธีที่โบราณถือนักถือหนานะถ้าหากไม่มีพิธีนี้ไม่ทำการไหว้ครูปู่ประกำช้างเนี่ยจะออกไปคล้องช้างไปทำมาหากินเกี่ยวกับช้างอะไรต่างๆจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการไหว้ครูปู่ประกำช้างแต่ละปีจึงมีความสำคัญใครที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของผู้นั้นด้วยอาตมาเนี่ยถ้าไม่ติดภารกิจสำคัญใดๆนะไปทุกปีเหมือนกันโยมไปนั่งหน้าสลอนอยู่ในงานเขานั่นแหละไม่มีใครเขารู้จักหรอกก็ไปอย่างนั้นแหละโยมเพราะถือว่าไปตามที่เจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงท่านแนะนำบอกท่านก็มีชนเชื้อสายกุยอยู่เหมือนกันนิมนต์นะไหว้ครูปู่ประกำช้างทุกปีเนี่ยคนที่มีเชื้อมีสายเนี่ยควรจะเข้าไปแล้วก็ท่านก็บอกอะไรต่างๆที่เป็นเคล็ดลับอีกเยอะแยะซึ่งพูดออกอากาศไม่ได้หรอกโยมเดี๋ยวของหนีหมดไม่ใช่มีของอย่างนั้นนะโยมอย่าเข้าใจผิดหมายความว่าเรื่องเหล่านี้เขาไม่พูดกันโยมพูดเฉพาะในคนต่อคนเท่านั้นที่ถ่ายทอดให้กันเฉยๆแล้วก็เป็นเชื้อชนเผ่าเดียวกันด้วยเขาไม่พูดให้คนอื่นฟังนะเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับคนกับช้างเนี่ยโยมอาตมานี่ถือว่าโชคดีที่มีเชื้อสายตรงนั้นท่านอาจารย์พระครูสมุหารก็เลยเล่าให้ฟังบอกให้ฟังทั้งหมดถึงเคล็ดลับอะไรต่อเมื่ออะไรเกี่ยวกับช้างนี่แหละนะแล้วท่านก็เองก็เป็นผู้นำชาวบ้านที่เลี้ยงช้างทั้งหมดเพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลช้างทั้งหมู่บ้านเวลาช้างเชือกไหนป่วยนะชาวบ้านก็จะนำช้างนั้นนะมาให้หลวงพ่อหารเนี่ยดูแลรักษาให้7 วันเท่านั้นมารับกลับบ้านไปได้เลยไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งหลวงพ่อหารบอกมาไว้ในวัดเดี๋ยวดูแลให้ว่างั้นนะฮะนี่ก็คือน้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์ของเราญาติโยมนะก็ขอฝากญาติโยมนะใครที่ไม่เคยเห็นพิธีกรรมมันสำคัญของชนชาติพันธุ์ชาวกุยโบราณนะโยมก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานกันได้ที่วัดป่าอาเจียงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะโยมนะวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็ถือว่าได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล100 วันหรือสัตตมวาน
เพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในพระอุโบสถของวัดที่ตนเองจำพรรษาอยู่นั่นก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีดังกล่าวครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้นำก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระวิมลท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนีวิปัสสนาหรือว่าท่านเจ้าคุณพระมหาบุญชิตประเรียนธรรม9ประโยคคณาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระของกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์นั่นเองก็ได้เข้าร่วมพิธีจนจบโดยวันนี้มีสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพโดยท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรองปลัดสำนักนายกผู้อำนวยการส่วนงานต่างๆมายกกันมาทั้งหมดเลยทั้งสำนักนายกเลยวันนี้มาร่วมกิจกรรมภายในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เมื่อตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี้31 มกราคมถ้าหากญาติโยมต้องการจะชมภาพในการประกอบพิธีก็สามารถเข้าไปชมใน Facebook ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ได้เลยนะฮะในเพจของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ก็ไปติดตามรับชมกันได้อาตมาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละร่วมพิธีเขาอยู่เป็นคณะปูรณกะเขาเรียกว่าเติมให้เต็มไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวที่นั่งมันจะว่างก็เลยมาร่วมงานกับเขาก็ถือว่าได้ประกอบพิธีจากส่วนกลางออกไปทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยพระอารามหลวงทั่วราชอาณาจักรก็จะได้รับหนังสือแล้วก็ส่วนราชการต่างๆในจังหวัดก็จะเข้าร่วมพิธีกันอย่างครึกครื้นเลยวันนี้นะเมื่อวานนี้ไม่ใช่วันนี้ขออภัยถ้าหากว่าใครติดตามรับชมรายการรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดโดยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะเห็นภาพบรรยากาศของพระราชพิธีสัตตมวานบำเพ็ญพระกุศลสัตตมวานเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในพระบรมมหาราชวังนะโยมนะณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระดำเนินด้วยพระองค์เองในการบำเพ็ญพระราชพิธีดังกล่าวด้วยแล้วก็มีคณะสงฆ์จำนวน30 กว่ารูปมีสมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานแล้วก็มีพระเถรานุเถระในคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะพระสังฆาธิการในระดับต่างๆก็มาร่วมพิธีโดยครบครันเลยในครั้งนี้งานพระราชพิธีในลักษณะดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นโบราณราชประเพณีที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้คณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการสืบสารรักษาต่อยอดบุญประเพณีเหล่านี้เอาไว้ด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิธีการแล้วก็พัสดุในการใช้สอยเพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะรักษาและสืบสารต่อยอดเอาไว้ทั้งหมดเป็นความงดงามของประเทศไทยของเราที่สามารถสืบสารกันมาได้อย่างต่อเนื่องและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมหนึ่งเดียวที่มีอยู่ในโลกที่สามารถที่จะบอกกับโลกได้ว่านี่คือประเทศไทยและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงอันเกิดมาจากจิตใจที่งดงามของคนไทยเรานั่นเองจิตใจของคนไทยที่งดงามได้แสดงออกมาทางรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาที่ฝรั่งมังค่าให้ฉายาเมืองไทยว่า Land of Smile เนี่ยสิ่งที่ทำให้คนไทยยิ้มได้อยู่ตลอดคืออะไรท่านผู้ฟังไม่ใช่ว่ากินดีอยู่ดีอิ่มหมีพีมันเที่ยวสนุกสนานฮาเฮโลเลเล่นกันสนุกสนานไม่ใช่นะฮะแต่สิ่งนั้นคือ
หลักธรรมในพระพุทธศาสนา นี่แหละคือเหตุอันสำคัญที่ทำให้คนไทยเรายิ้มได้อยู่ตลอดเพราะว่าคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นคำสอนที่ทำให้เรานั้นไม่จมอยู่ในกองทุกข์ทั้งที่อยู่ในกองทุกข์นั้นแต่เราไม่จมอยู่ลอยอยู่เหนือกองทุกข์ได้ประเทศเราหรือโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะเช่นใดก็ตามหลายศตวรรษที่ผ่านมาคนไทยเราก็ยังยิ้มกันอยู่อย่างเนี้ยยิ้มกันมาจนถึงวันนี้ญาติโยมลองดูเถอะไปเจอคนไทยในต่างประเทศแล้วเราก็ไปเจอคนไทยด้วยกันหรือคนต่างประเทศมาเจอคนไทยเนี่ยพอมาทักมาทายคนไทยนี่จะยิ้มเลยโยมยิ้มออกมาจากหัวใจเลยในขณะที่ชาวต่างประเทศเนี่ยยิ้มไม่ออกเพราะเขาไม่เคยยิ้มโยมแต่พอมาเห็นรอยยิ้มของคนไทยเราแล้วฝรั่งก็รู้จักยิ้มแล้วนะเดี๋ยวนี้พอเจอกันก็ยิ้มกันเป็นแล้วเมื่อก่อนนี่หน้าบึ้งอย่างกระยักใส่กันเนี่ยฝรั่งเนี่ยเมืองฝรั่งหรือคนฝรั่งคนต่างประเทศเนี่ยโยมเขามีความเครียดมากเครียดเพราะถูกกฎกติกาของสังคมเนี่ยบังคับอยู่ตลอดในทุกๆเรื่องเขาอยู่กันเนี่ยเขาอยู่ด้วยกฎระเบียบกฎหมายข้อบังคับนะโยมชาวต่างประเทศเนี่ยที่เราเห็นบ้านเมืองเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยมีอะไรต่อมีอะไรทันสมัยอะไรต่างๆที่เราไปชื่นชมเขาอยู่เนี่ยที่เป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเพราะเขาใช้กฎระเบียบกฎหมายไปบังคับนะโยมถ้าใครไม่ทำถูกลงโทษนะประชาชนในประเทศของเขาจึงมีแต่ความหวาดกลัวจะผิดกฎหมายกลัวนู่นกลัวนี่ทำอะไรต่างๆก็ต้องคอยหวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลาเขาจึงยิ้มกันไม่ออกก็เพราะเหตุนี้แล้วมาดูประเทศไทยเราดิประเทศไทยเราทำอะไรหน้าบ้านก็ไม่ต้องกวาดหิมะลงฝนตกก็ไม่ต้องไปเช็ดไปถูไปทำความสะอาดอะไรทั้งนั้นเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลที่อยู่ในเขตเมืองนะมีเจ้าหน้าที่มากวาดแต่เช้ามืดทุกวันพื้นที่สะอาดกันอยู่ตลอด24ชั่วโมงเพราะการบริหารจัดการของประเทศไทยของเราของสังคมไทยเราเนี่ยทำด้วยความรับผิดชอบมีความเสียสละคนกวาดถนนเนี่ยโยมอย่าไปดูถูกเขาเชียวนะถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยคนเก็บขยะเนี่ยถ้าไม่มีคนเหล่านี้นะกรุงเทพเรานี่ก็ไม่แตกต่างอะไรกับบังกลาเทศหรือว่าอินเดียเนี่ยเคยไปยังบังกลาเทศกับประเทศอินเดียเคยไปยังลองไปดูดิหรือแม้แต่ตามซอกตามซอยของฟิลิปปินส์เนี่ยอาตมาไม่เคยไปนะฟิลิปปินส์ไปแต่บังกลาเทศกับประเทศอินเดียบังกลาเทศกับประเทศอินเดียนะโยมเดินไปตามท้องถนนเนี่ยอาตมานึกว่าไปตกหลุมอุกาบาตที่ไหนถนนก็มีแต่หลุมแต่บ่อแล้วก็มีท่อน้ำสกปรกขี้งัวขี้อะไรเต็มไปหมดเลยผู้คนก็อยู่กันยังไงก็ไม่รู้นั่นคืออินเดียแล้วก็บังกลาเทศเขาไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่แต่พอมาดูประเทศไทยของเราเป็นไงฮะพอเช้ามืดเนี่ยออกไปเนี่ยเห็นแล้วเจ้าหน้าที่ของกทมของเทศบาลเก็บกวาดกันตลอดเลยจนกระทั่งสายนะพื้นถนนหนทางฟุตบาทสะอาดนี่คือประเทศไทยของเราญาติโยมแล้วคนไทยเรานั้นมีน้ำจิตน้ำใจเวลาคนต่างถิ่นเดินทางมาถามนู่นถามนี่อะไรต่างๆก็ยินดีต้อนรับตอบเขาเท่าที่เราจะตอบได้บางทีเขาเหนื่อยมาเห็นอาการก็หาน้ำหาอะไรให้เขาดื่มเขากินกันนี่คือลักษณะของคนไทยเราโดยเฉพาะชาวต่างประเทศเนี่ยชอบและรักประเทศไทยมากเพราะเขามาเจออุปนิสัยใจคอของคนไทยแบบนี้โยมไม่เหมือนกับบางจังหวัดนะแขวะหน่อยได้ไหมมันอดไม่ไหวอะโยมไม่เหมือนกับบางจังหวัดของประเทศไทยเราอะเพราะหลงฝรั่งไปนี่ตายหมดมันฆ่าตายมันยิงตายเกลี้ยงหรือจับไปเชือดคออย่างเงี้ยบางจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยเขาทำกันแบบนั้นนะโยมแล้วฝรั่งมันจะไปไหมล่ะที่นั่นน่ะ
แล้วสมมุติว่าถ้าประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมแบบนั้นโยมว่าชาวต่างประเทศเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยไหมจับเรียกค่าไทยจับฆ่าจับเชือดคอวางระเบิดยิงทิ้งอย่างเงี้ยมีใครจะมาประเทศไทยป่ะนั่นแหละมันเกิดขึ้นอยู่กับบ้านเมืองเราอยู่ตอนเนี้ยมันมีคนอยู่กลุ่มนึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางการเขากำลังจะแก้ไขปัญหากันอยู่เราก็ส่งกำลังใจไปให้นะญาติโยมคงไม่ต้องบอกนะว่าที่ไหนทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วแหละแล้วเราจะยอมให้คนพวกเนี้ยมาเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในบ้านในเมืองแล้วนำเอาวัฒนธรรมขอไปวัฒนธรรมแบบเนี้ยมาปกครองบ้านปกครองเมืองของเราหรือต้องการแบบนั้นไหมโยมแม่จันทิพย์จะเอาไหมแบบนั้นน่ะพวกนั้นน่ะที่ไล่ฆ่าพระยิงพระอยู่ทุกวันเนี้ยไม่เอาใช่ไหมนั่นแหละเมื่อไม่ต้องการได้ทำไงล่ะมานั่งกันเฉยๆนี่เดี๋ยวเขาก็เขมือบเอานะโยมเป็นม้าอารีไม่ได้นะเราจะต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองของเราสิเราเป็นคนไทยใช่ไหมลูกหลานไทยหรือเปล่าเรามีบรรพบุรุษบรรพชนที่เป็นนักต่อสู้ใช่ไหมแล้วเราสู้ไหมสู้ยังไงสู้แบบไหนอาตมาพูดมาในรายการโดยตลอดว่ามีคนพยายามแทรกแซงเข้ามาอยู่ในทางการบ้านการเมืองแล้วมาออกกฎออกระเบียบออกคำสั่งออกโครงการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาเบียดเบียนพระพุทธศาสนาของเราเชื่อไหมเบียดเบียนในที่นี้คือเขาไม่ได้มาทำลายโดยตรงหรอกแต่เบียดให้มันออกไปอย่าให้สักความสำคัญของมันแล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาเรื่องนี้โยมต้องไปถามอปปส.อีกแล้วครับท่านอาตมาพูดไม่ได้โยมแหมใจนี่อยากจะพูดจะตายออกอากาศเนี่ยแต่พูดไม่ได้แล้วถ้าพูดได้พูดไปนานแล้วโยมมันมีข้อมูลเยอะแยะที่พูดแต่ก็ต้องแนะให้ญาติโยมที่ต้องการรู้จริงๆเนี่ยโทรศัพท์ไปถามอปปส.เขาว่าเป็นคนกลุ่มไหนใครที่ทำกันแบบนี้พยายามจะเบียดเบียนศาสนาพุทธแล้วเอาตัวเองพวกของตัวเองขึ้นมาแทนวัฒนธรรมไทยลองไปถามก็ดูนะเดี๋ยวเขาตอบเองจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวญาติโยมบางคนจดไม่ทันบางคนก็ยังไม่ได้จดไว้เลยอยากจะรู้จังเลยว่าจริงหรือเปล่าอปพสปอ่างปปลาพพานสเสืออักษรย่อ4ตัวนี่คือชื่อองค์กรที่ทำงานเหล่านี้อยู่แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนบำรุงส่งเสริมให้พวกเขาได้ทำงานแทนพวกเรากันด้วยนะอย่าลืมนะสนับสนุนเขาด้วยนะโยมคนเหล่านี้เขาทำงานไม่มีใครจ้างเขานะโยมควักทุนส่วนตัวกันทั้งนั้นค่ารถค่าเดินทางค่ากินค่าอะไรต่างๆเขาจ่ายเองหมดแล้วเขาทำเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นจิตเห็นใจเขาบ้างเลยหรืออาตมาก็เคยโอนไปช่วยเขาอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็โอนไปอย่างน้อยก็แสดงน้ำจิตน้ำใจไปโยมนะเราก็เหมือนกันเมื่อมีคนเขาทำหน้าที่แทนพวกเราอยู่แล้วเราจะไม่ส่งเสบียงไปช่วยเขาเลยเชียวหรือช่วยเขาหน่อยนะโยมนะคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือโทรศัพท์ไปถามเขาเลยจะโอนปัจจัยไปให้เนี่ยจะโอนยังไงตามเบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปนี่แหละ0816652879เอาละวันนี้ก็ได้ทำข่าวประชาสัมพันธ์2ข่าวให้กับญาติโยมทราบไปแล้วคืองานวางศิลาฤกษ์สร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามที่วัดศรีอุดมวงศ์
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยในระหว่างวันที่18ถึง22กุมภาพันธ์พิธีวางศิลาฤกษ์จะวางวันเสาร์ที่21กุมภาพันธ์นะโยมนะอีกงานหนึ่งคืองานไหว้ครูปู่ประกำช้างที่วัดป่าอาเจียงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ในระหว่างวันที่7ถึงวันที่9มีนาคม7ถึง9มีนาคมนะโยมนะ ขออภัยทีนี้อีกงานหนึ่งเป็นงานของอาตมาเองอาตมาหลบเลี่ยงนะไม่สร้างอะไรมา6 ปีแล้วปฏิเสธโยมมาโดยตลอดโยมก็ย่อมจะมองเห็นเจตนาของอาตมาชัดเจนนะว่าอาตมาทำสวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องการก่อสร้างแต่เน้นการปลูกต้นไม้เป็นหลักแล้วก็ดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตเป็นหลักส่วนเรื่องอาคารสถานที่เป็นเรื่องของญาติโยมทั้งหมดทีนี้ญาติโยมรบเร้าแล้วรบเร้าอีกว่าสร้างศาลาหน่อยเวลาโยมไปแล้วจะได้มีที่พักไม่ใช่ไปนอนกันกลางป่ากลางดงไปนอนตามรีสอร์ทเสียเงินเสียทองว่างั้นปีที่7เข้าปีนี้ก็เลยต้องสร้างสวนป่าสามัคคีธรรมจะทำการสร้างศาลาหลังเล็กๆไว้พักอาศัยสำหรับญาติโยมสักหลังหนึ่งญาติโยมแล้วจะประกอบพิธียกเสาเอกในวันที่26มีนาคมหลังจากเสร็จสิ้นจากงานไหว้ครูปู่ประกำช้างที่วัดป่าอาเจียงแล้วเราก็ไปต่อเนื่องงานที่วัดสวนป่าสามัคคีธรรมเลยนะ26มีนาคมญาติโยมส่วนท่านใดจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้กับสวนป่าสามัคคีธรรมก็สามารถตั้งกองทุนตามกำลังของเราได้เลยโยมเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 บาท 1,000 บาท100 บาทหรือตามกำลังศรัทธาของเราได้ทั้งนั้นใครมีเท่าไรมากเท่าไรก็ทำตามกำลังของเราที่ทำได้ถ้าต้องการให้ศาลาหลังนี้เสร็จไวๆเสร็จในปีนี้โยมก็พิจารณากันดูว่าโยมจะบริจาคเท่าไหร่จึงจะเสร็จได้ทันต่อที่เรากำหนดแต่ถ้าหากว่าไม่กำหนดอาตมาจะกำหนดให้นะ5 ปีหรือ10 ปีสร้างเสร็จโยมก็สะสมเงินเดือนละ99 บาทนะ99 บาทสะสมไปทุกปีพอได้แล้วก็โอนปัจจัยมาทำบุญปีหนึ่งก็โอนครั้งหนึ่งหรือโยมท่านใดต้องการให้เสร็จเร็วๆโยมก็โอนมาเลยปีเนี้ยเดือนไหนก็ได้แล้วเราก็จะได้ร่วมกันสร้างให้แล้วเสร็จคือมาได้มาเท่าไหร่อาตมาทำเท่านั้นโยมคงไม่ทุ่มเทลงไปเป็นหนี้เป็นสินเหมือนอย่างวัดอื่นๆที่เขาทำกันหรอกอาตมาคงไม่มีความสามารถขนาดนั้นทำตามจำนวนปัจจัยที่โยมบริจาคให้อาตมามาได้เท่าไรทำเท่านั้นใครจะร่วมบุญนะโยมโอนปัจจัยเข้ามาร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี114-214-9897ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี114-214-9897ชื่อบัญชีพระปลัดนรงค์ฤทธิ์ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะโยมนะ
คนละไม้คนละมือเราทำเหมือนกับปลวกเหมือนกับมดนะโยมเวลาเขาจะสร้างรังเนี่ยโอ้โหแต่ละตัวเนี่ยคาบดินไปเล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละนิดนะโยมคิดดูสร้างจอมปลวกได้ขนาดมหึมาใหญ่โตได้เห็นไหมศาลาหลังแค่เนี้ยโอ้โหถ้าเราร่วมกันสร้างไม่ได้เนี่ยน่าอายฟ้าดินนะโยมเนาะเอาระดมทุนกันโยมสร้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปอยู่ไปอาศัยไปใช้กันด้วยเด้อนะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามมาที่อาตมาได้เลยโยมงานนั้นจะประกอบพิธียกเสาเอกวันที่26มีนาคมเดือนหน้านู้นโยมปลายเดือนนิดนึงนะ00โทรศัพท์นะ09466926935ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการแล้วก็จะบอกบุญต่อกันไปนะโยมนะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีนักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างขึ้นมาอีกหมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้น ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกล
ไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์บูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่